ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจฟีโอ K11 R2R นะครับแดกแบบ R2R ที่หลายๆคนสนใจเหลือเกินนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ทราบดีว่าผมเองก็สนใจนะครับมาละสีเงินของผม มันเข้ามาสักพักแล้วนะแต่สีดำกับสีแดงใช่ไหมคืออย่างที่บอกไว้นะวันนี้ผมก่อนอื่นผมออกตัวนิดนึงผมลองเล่นมาแค่ 3-4 วันเพราะฉะนั้นยังไม่ครบถ้วนนะอาจจะยังไม่ครบถ้วนทั้งหมดแต่ว่าเอาเท่าที่ได้แล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสยืมตัว K11 ปกติ K11 ที่ใช้ชิป DAC Serlat Logic CS43198 มาด้วยนะตัวนี้สีดำนะตัวนี้สีดำคือ K11 ธรรมดานะครับคือบอดี้ขั้วต่ออะไรแม่งเหมือนกันหมดเลยต่างกันทางเทคนิคนิดหน่อยแล้วก็ต่างกันที่วงจร DAC นะครับตัวสีเงินในที่นี้ R2R ก็คือใช้ DAC แบบ R2R ladder นะครับเป็น PCM R2R ladder ซึ่งหลายคนก็พอจะคุ้นเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคือไม่ได้ใช้ชิป DAC สำเร็จรูปทั่วๆไปนะเป็น DAC แบบ discrete นะครับเอา R มาเรียงต่อกันเป็นตัวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถอดรหัสแบบดิบที่สุดนะครับส่วนตัวนี้ใช้ชิป DAC ของ Serlat Logic นะก็มีแนวเสียงมีสไตล์เสียงเข้าไปทั้งคู่รองรับ High Res Audio ทั้งคู่เลยนะครับบอดี้เดียวกันเป๊ะเลยขั้วต่อข้างหลังก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมมาอันบ็อกตัว K11 R2R ก่อนไม่ใช้เวลาเยอะนะครับก่อนไปอันบ็อกไปทำความรู้จักสั้นๆก่อนตัว K11 R2R นะครับทาง Holy Side ขายอยู่ 5,990 บาทนะตัว K11 ธรรมดานะครับ K11 ธรรมดาขายอยู่ 4,790 บาทต่างกันอยู่ 1,200 ใช่ไหมต่างกันอยู่ 1,200 บาทนะครับฟีเจอร์ใกล้เคียงกันมากเกือบจะ 100% เลยนะครับเกือบจะ 100% เลยเดี๋ยวเอาไปดูข้อมูลทางเทคนิคของ K11 R2R กันก่อนแล้วกันเผื่อจะมีบางคนยังไม่รู้จักนะครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นเลยตัวนี้นะครับตัวนี้คือ DAC แยกชิ้นนะครับที่จัดอยู่ในกลุ่ม Desktop DAC นะครับหมายความว่าเขาออกแบบมาให้ใช้ในบ้านนะเป็น Desktop DAC Headphone Amplifier คือเป็นทั้ง DAC แบบตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็มีผ้าขยายเสียงหูฟังในตัวนะครับมาเรียบร้อยเลยนะครับอย่างที่บอกนะตัวนี้เดี๋ยวถ้าผมตามไปเนี่ยจะเห็นว่าผ้าขยายเสียงหูฟังในตัวมันผมบอกเลยไม่ใช่ของแถมเหมือนเอาแอมป์หูฟังตัวเล็กๆดีๆตัวเล็กๆตัวหนึ่งยัดเข้าไปใน USB DAC ใน DAC ไม่ใช่ USB DAC ด้วยมี Input Coax Optic ด้วยนะครับพูดง่ายเอาแอมป์หูฟังเล็กๆดีๆตัวหนึ่งยัดเข้าไปใน USB ยัดเข้าไปใน DAC แล้วขาย 5,900 นะครับก่อนอื่นเลยวงจรเป็น Fully Differential True 24 bit R2R Resistor Array นะครับอย่างที่บอกก็เป็นวงจร DAC แบบ discrete ดิบเป็น fully differential แปลว่าอะไรครับแปลว่า fully balance นะครับ true 24 bit คือครบทั้ง24 บิตนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอันนี้นะครับเลือก oversampling ก็ได้นะครับ OS คือ oversampling หรือว่า non oversampling ก็ได้นะครับเสียงก็อย่างที่บอกคนที่เขาเล่น R2R DAC เนี่ยเขาชอบเสียงที่เป็น non oversampling มากกว่าเพราะมันจะเพียวกว่า original กว่าอะไรทำนองนี้นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยข้างในส่วนของภาคปรับความดังเสียงนะครับเขาเป็นชิป Electronic Volume Control นะครับ NJW1195A ชิปตัวนี้เป็นชิป4 Channel นั่นหมายความว่ามันจะรักษาความเป็น Fully Balance ข้างในแม้ว่าจะผ่านตัว Volume Control นี่แล้วก็ตามนะ Volume Control ก็ไม่ได้รวบเป็น Single End นะมาขั้นตอนการปรับความดังเสียงด้วยชิปตัวนี้ชิป Electronic Volume Control เนี่ยก็ยังเป็นแบบบาลานซ์อยู่ไอชิปตัวนี้ถ้าเราไปดูสเปคนะมันเป็นชิปแบบ R2R ladder ข้างในตัวด้วยนะครับแล้วก็คอนโทรลผ่าน Optical Encoder คือเป็นวอลลุ่มที่หมุนได้ไม่สุดนะแต่ว่าข้างในจริงๆมันเป็น R2R ladder ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับที่เป็นรีเลย์ที่เป็นปักแป๊กปักแป๊กเหมือนที่ใช้ใน A70 Pro นะครับหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าอุปกรณ์ไม่เหมือนกันใช้เท่านั้นเองอันนี้มันแพ็คมาในเป็นตัวต้านทานตัวเล็กๆเรียงกันเป็นแถวแล้วก็แพ็คมาในชิปตัวเล็กๆนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็มีอะไร
มีจอมีหน้าจอแล้วก็มีไฟอันเนี้ยไฟโลโก้ฟีโอชอบใส่ไฟอันนี้มานะครับประมาณนี้คร่าวๆนะรองรับ High Res Audio นี่ให้ดูเขาบอกว่าเป็น True 24 bit R2R ladder ยังไงนะครับท่านผู้ชมดูนะในตอนที่ผมเคยเอาไอ้ตัวเนี้ยตัว Keyin RU6 ตัวนี้ก็เป็น24 บิต R2R ladder แบบพกพาแต่ว่าเนื่องจากในตัวมันนะครับมันมีพื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำเป็น fully balance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็น differential 24 บิต R2R DAC นะครับ consist ก็คือประกอบไปด้วย precision thin film resistor คือไอ้วงจร DAC แบบ R2R ท่านผู้ชมความแม่นยำของตัวต้านทานในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับใครที่ศึกษาเรื่อง R2R DAC เนี่ยจะทราบว่าความแม่นยำของตัวต้านทานแต่ละจุดที่มันประกอบกันเป็นวงจร R2 ไอ resistor ladder ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นวงจรแบบขั้นบันไดที่จะถอดรหัสแบบพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะต้องแม่นยำมากๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในวงจรทั่วๆไปนะที่เราเห็นตัวต้านทานเป็นสีฟ้านะครับที่เขาบอกวงจรเนี่ยไฮเอ็นแล้วเครื่องเสียงเนี่ยตัวต้านทานเป็นสีฟ้าท่านผู้ชมทราบไหมค่าความคลาดเคลื่อนของค่าความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ 1% นะแต่ในวงจร R2R ladder คุณภาพดีอย่างเงี้ยนะครับอย่างตัว Keyin RU6 ตัวเนี้ยเขาบอกว่าตัวต้านทานที่เขาใช้เนี่ยมีค่าความคลาดเคลื่อนแค่ 0.1% นั่นเองครับดีกว่าตัวต้านทานสีฟ้าที่เราเห็นในเครื่องเสียง10 เท่านะครับในตัวนี้ก็เช่นกันใช้ resistor แบบ thin film นะที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยก็ค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ย tolerance 0.1% เหมือนกันนะครับแต่คืออย่างนี้เขาบอกเขาใช้ทั้งหมดเขาใช้1 channel เนี่ยเขาใช้96 ตัวนะครับ48 คูณ 2คือ48ตัวใช้ใน1เฟสนะR บวก R ลบ R บวก48 R ลบ48 R คือ channel ขวานะ L คือ channel ซ้าย R บวก48 ตัว R ลบ48 ตัว L บวก48 ตัว L ลบ48 ตัวคือเป็น fully balance 24 บิตนะ48 ตัวก็คือเวลามันต่อกันเป็น ladder อย่างเงี้ยครับ2ตัวเนี่ย2ตัวคือ1บิตจะเอา24 บิตก็คือต้องมี48 ตัวนะแล้ว1 channel มี2เฟสก็ต้องใช้48 คูณ 2คือ96 ตัวเพราะมันเป็นบาลานซ์ fully balance แยกเฟสบวกเฟสลบเพราะฉะนั้นใน K11 R2R 1 ตัวเนี่ยจะใช้ resistor ตรงเนี้ยที่มีความคลาดเคลื่อน 0.1% เนี่ยทั้งหมด192 ตัวคือ48 คูณ 4นะครับในขณะที่ Keyin RU6 ตัวเนี้ยก็ใช้ช่องละก็ใช้24 บิตก็ใช้48 ตัวเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากใน Keyin RU6 ที่มันเล็กมันก็เลยไม่ใช่ fully differential ก็คือไม่ใช่บาลานซ์แท้ทั้งวงจรมันเลยใช้แค่96 ตัวนะครับไอตัวนี้บอดี้มันเป็นเดสก์ท็อปนะตัว K11 R2R บอดี้เป็นเดสก์ท็อปมันก็เลยมีพื้นที่เยอะกว่านะครับตามภาพที่เห็นนี่เลยนะนี่ตรงนี้ถามว่าไอ้รีซิสเตอร์พวกนี้อยู่ไหนนี่ตรงนี้เนี่ยถ้าขยายขึ้นมาจะเห็นนะครับนี่รีซิสเตอร์ที่ว่านี่อยู่ตรงนี้นะครับรีซิสเตอร์คือตัวต้านทานนะผมจะเลื่อนรางนี้ไปยังไงดีวะคือหน้านี่เขาทำมาเป็นล็อกเอาไว้นะเนี่ยตัวนี้ตัวต้านทานที่บอกคือเนี่ยแผงตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยจุดนี้คือ1 ตัวเนี่ยเห็นไหมchannel ซ้าย channel ขวาเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วถ้าอะไรที่เป็น fully balance เนี่ยมันจะต้องมี4ถ้า2 channel ต้องมี4เพราะว่า1 channel ต้องมี2เนี่ยทั้งหมดเนี่ยresistor นะตรงนี้เป็น FPGA chip นะครับนี่เป็น resistor พูดง่ายแผงหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือ DAC 1 ตัวถ้าเทียบกับ DAC ตัวไอ้แผงเนี่ยถ้าผมเห็นในรูปนะขนาดประมาณ2 KitKat นะครับตัวประมาณนี้นะในขณะที่ชิปแบบชิป DAC ทั่วไปนะครับพวกเบอร์ต่างๆเหล่านี้ตัวนึงประมาณปลายนิ้วก้อยให้ดูความแตกต่างนะครับแล้วก็นี่เป็นผังนะว่าเนี่ยเข้ามาตัวนี้ก็อย่างที่บอกไว้นะถ้าเป็น R2R ที่เป็น PCM เนี่ยนะครับสัญญาณที่เข้ามาถ้าเป็น DSD มันจะต้อง convert เป็น PCM ก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ R2R ladder R2R DAC เนี่ยโดยเฉพาะ R2R ที่ทำงานเป็น PCM ใน PCM โหมดเป็นเขาเรียกว่า size magnitude นะ PCM R2R DAC เนี่ย
มันจะถอดรหัสสัญญาณที่เป็น PCM เท่านั้นเพราะฉะนั้น DAC ตัวนี้มันต้องการให้เรารับสัญญาณ DSD ด้วยสัญญาณ DSD ที่เข้ามามันจะถูกแปลงเป็น PCM นะครับถ้าเป็น PCM จะไม่ถูกแปลงอันนี้สัญญาณที่รับเข้ามามันจะแปลงเป็น PCM ที่สูงที่สุดก็คือ384นะครับก่อนที่จะเข้าวงจรถอดรหัสนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างจะถูกแปลงเป็น PCM ก่อนหมดนะครับนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเล่น DSD ต้องทำใจว่ามันจะไม่ได้เป็นเพียว DSD ตั้งแต่ต้นจนจบนะมันจะถูก convert เป็น PCM ในตัวเนี่ยวงจร processor ในส่วนก่อนที่จะเข้า R2R ก่อนนะเพราะไม่งั้นมันทำงานไม่ได้นะครับนะก็คือใช้ resistor คุณภาพสูงมาเรียงเป็นวงจร R2R นะครับแล้วก็ใช้ FPGA นะครับ Field Programmable Gate Array เนี่ยเป็นตัวสั่งให้มันสับสวิตช์เพื่อจะทำการถอดรหัสจากสัญญาณดิจิตอลให้กลายเป็น Analog Output นะครับ Output ที่ได้นะครับ Output ที่ได้เนี่ยนะมันจะออกมาเป็นสัญญาณเดี๋ยวผมลบตัวก่อนท่านผู้ชมผมลืมถามไปเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเอาท์พุตเป็นบาลานซ์ก็จริงนะมันไม่มีเอาท์พุตที่เป็นมันมีเอาท์พุตที่เนี่ยนะมันมีเอาท์พุตที่เป็นด้านหลังเครื่องมันไม่มีเอาท์พุตที่เป็นเป็น XLR บาลานซ์มันมีแต่ RCA นะแต่จริงโครงสร้างข้างในมันเป็นบาลานซ์นะเห็นไหมออกมาจาก DAC นะออกมาจาก DAC แล้วเนี่ยยังเป็นเนี่ยขวาบวกขวาลบนี่ก็คือเฟสบวกเฟสลบของสัญญาณบาลานซ์นะครับL บวก L ลบคือ channel ซ้ายบวกลบนะมันจะ truly balance เนี่ยถึงใช้คำว่า fully differential คำว่า fully differential กับ fully balance คือความหมายเดียวกันนะครับอันนี้เป็นส่วนของที่บอกว่าเป็น non oversampling กับ oversampling นะถ้า non oversampling เนี่ยเขาบอกสัญญาณที่ออกมามันจะดิบๆเลยนะครับมันจะดิบๆเลยเพราะฉะนั้นสัญญาณมันอาจจะมีขยักอยู่บ้างแต่มันเพียวกว่าในขณะที่ oversampling เนี่ยสัญญาณจะเนียนสวยอย่างนี้เลยนะลืมลบตัวเองออกไปเดี๋ยวอันนี้เป็นหลักการทางเทคนิคพื้นฐานนะถ้าเราฟังมันในโหมด non oversampling นะครับส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเสียงมันจะออร์แกนิกมากแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับสะอาดเกลี้ยงเกลานะครับถ้าดูจาก waveform มันก็จะมี noise ปนมาบ้างแต่เขาบอกว่ามันออริจินอลกว่ามันเพียวกว่าในขณะที่ oversampling ชื่อมันก็บอกแล้วมันต้องทำงาน up sampling ขึ้นไปที่ความถี่สูงแล้วก็ไปกรอง noise ที่ความถี่สูงทิ้งไปสัญญาณออกมาจะสวยเลยวัดออกมาจะสวยเลยแต่ว่าหลายๆคนฟังแล้วบอกเสียงสู้ไอ้แบบ non oversampling ไม่ได้โดยเฉพาะ DAC ที่เป็นแบบ R2R นะครับประมาณนี้นะคือทางสเปคพวกนี้ถ้าเป็น oversampling วัดออกมาแล้วสวยกว่าแต่ถ้าฟังไอ้นี่เพราะกว่าว่าเถอะนะ non oversampling ฟังเพราะกว่าแต่ถ้าจะเอาวัดผล oversampling วัดแล้วได้กราฟสวยกว่าทำนองนี้นะครับก็ตัวนี้รองรับ High Resolution นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่24บิตนะครับ24บิต384กิโลเฮิรตซ์นะอาจจะไม่ได้เท่าพวกที่เป็นชิป DAC คู่นะถ้าชิป DAC คู่ตอนนี้มันไปถึงอย่างตัว Onyx Alpha XI1 ตัวนั้นก็ใช้43198 2ตัวไปถึง768ไอ้ตัวนี้ได้แค่384แต่เอาเข้าจริงๆ384ก็ไม่ค่อยมีไฟล์ให้ฟังหรอกไอ้768เอาไว้ขิงกันอย่างเดียวฟังจริงๆทุกวันนี้192ก็ไม่ค่อยมีสักกี่อัลบั้ม384นี่ยิ่งน้อยไปใหญ่นะทางด้าน DSD รองรับ256นะครับแต่ต้องเป็น256 Native ก็คือเล่นใน Windows โดยใช้ Native Driver Native SIO Driver เล่นใน Windows นะครับเล่นในโปรแกรมเล่นเพลงใน Windows ถึงจะปล่อย Native DSD 256ได้ถ้าคุณเล่นใน Mac หรือเล่นใน Android นะผ่านอุปกรณ์ Android หรือใน Mac ในคอมพิวเตอร์ Mac คุณต้องเล่นผ่าน DOP หรือ DSD over PCM นะครับมันจะไปได้แค่ DSD 128นะครับอันนี้บอกกันไว้ก่อนเล่นใน Mac ได้แค่ DSD 128นะ256เนี่ยต้องไปเล่นในผ่านไดเวอร์ใน Windows นะครับไดเวอร์ของเขาเองใน Windows นะก็จะได้ Native DSD ไปถึง256ไอ้ตัวนี้คือชิปที่บอกชิปตัวนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยคือเป็น Volume Control แท้ๆมันทำให้การปรับความดัง Output ของ K11 R2R เนี่ยไม่ได้ไปปรับใน Digital Mode นะครับไม่ได้ไปปรับใน Digital Mode ทำให้สัญญาณเวลาเราปรับความดัง Output เนี่ยจำนวนบิตของเสียงมันไม่ได้ถูกลดทอนบิตลงไปเพราะนั้นมันรักษาคุณภาพเสียงได้ดีกว่าการไปปรับที่ซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็โดยตัวชิปตัวนี้เป็น4 Channel Electronic Volume Control ด้วยเพราะฉะนั้นสัญญาณที่วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นบาลานซ์แท้ทั้งวงจรเห็นไหมนะครับประมาณนี้
ตัวนี้ปรับเกณฑ์ขยายหูฟังได้3ระดับนะครับก็คือใช้กับหูฟังอินเอียร์ก็ได้ใช้กับหูฟัง full size ได้หมดนะกำลังขับสูงสุดรู้สึก 1,300 มิลลิวัตต์นะครับ 1.3 วัตต์ที่32โอห์มทางช่องบาลานซ์เอาท์พุตก็หูฟังที่ผมมีอยู่ขับได้ทุกตัว จะเป็น full size in ear ขับได้ทุกตัวอันนี้เป็นเซอร์กิตดีไซน์คร่าวๆนะครับเนี่ยก็เป็น fully balance ทั้งวงจรเห็นไหมเนี่ยมาจนถึงปลายทางแล้วเนี่ยยังเป็น L บวก L ลบ R บวก R ลบอยู่เลยนะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นวงจรกันเสียงป๊อปแป๊บอะไรเวลาเราเปลี่ยนsampling rate มันจะมีเสียงปึ๊กตึ๊กตึ๊กมันมีไอ้วงจรแบบมิวนะป้องกันพวกเสียงแปลกปลอมเวลาเราเปลี่ยนจาก DSD เป็น PCM เป็น DSD หรือว่าเปลี่ยน sample rate ถ้าไม่มีวงจรนี้มันจะมีเสียงแป๊บแป๊บอะไรเงี้ยดังออกหูฟังนะก็เอาพุทตัวนี้จริงๆเราบอกท่านผู้ชมว่าโครงสร้างข้างในทั้งหมดมันเป็น fully balance นะถ้าเราเสียบหูฟังผมแนะนำว่าเสียงดีที่สุดอยู่ที่ช่อง 4.4 balance output นะครับเพราะมันบาลานซ์ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับมาจนถึงปลายทางเนี่ยนะครับกลายเป็นว่า output 3.5 มันคือต้องดรอปความoutput ที่เป็นบาลานซ์ให้เป็น single end นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าใครจะซื้อไปนะครับแล้วเอาไปใช้ตั้งโต๊ะนะครับตั้งบนโต๊ะทำงานนะครับแล้วเสียบคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบเครื่องเล่นซีดีอะไรเข้ามาแล้วเราอยากจะฟังให้ได้คุณภาพเสียงสูงสุดผมแนะนำให้ท่านไปหาสายหูฟังที่เป็นบาลานซ์ 4.4 มาใช้ที่บาลานซ์เอาท์พุตของช่องหูฟังของตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นบาลานซ์แท้งแต่ต้นจนมาถึง 4.4 เอาท์พุตเลยนะครับตัวนี้ข้างในถ้าคุณใช้เอาท์พุตบาลานซ์ 4.4 เป็นบาลานซ์แท้ทั้งวงจรนะครับในราคา 5,900 เองมีแอมป์หูฟังมี USB DAC ชั้นดี R2R ด้วยและมีภาค Headphone Amp ที่เป็นบาลานซ์แท้ๆถ้าออก 4.4 นะทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นบาลานซ์แท้ๆภาคขยายเสียงหูฟังเขาใช้ชิป SGM 8262นะของ SG Micro ชิปตัวนี้1ตัวเท่ากับ2 Channel เขาใช้2ตัวหนึ่งเฟสบวกเฟสลบของ Channel ขวาตัวหนึ่งเฟสบวกเฟสลบของ Channel ซ้ายเพราะฉะนั้น Headphone Out ตรง 4.4 เป็นบาลานซ์แท้นะครับเป็นบาลานซ์แท้นะแต่ด้านหลังเครื่องเขาไม่มีไลน์เอาตัวนี้นอกจากออกช่องหูฟังได้แล้วเขายังมีไลน์เอาเพื่อไปต่อออกชุดเครื่องเสียงออกลำโพงแอคทีฟออก preamp ออก integrate amp ได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาพุทหูฟังเดียวมีช่องไลน์เอาพุทนะครับแล้วไลน์เอาพุทเสียดายนิดเดียวไลน์เอาพุทเขามันเครื่องมันบางมันเล็กเขาตั้งใจออกแบบให้มันเล็กเขาก็เลยไม่มีเอาพุทบาลานซ์ให้มีแต่อินพุตที่เป็น single end RCA นะครับประมาณนี้อันนี้ให้ดูวงจรภาคจ่ายไฟของเขาบอกภาคจ่ายไฟของเขานะมันแยกส่วนวงจรต่างๆเพื่อไม่ให้มันกวนกันเองนะครับมีภาคจ่ายไฟทั้งหมดเป็น low noise LDO precision regulator IC นะครับทั้งหมด17ชุดนะครับแบ่งไฟเลี้ยงย่อยๆเป็น17ชุดแล้วตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงจากพอร์ต USB ด้วยนะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใช้พวก dongle DAC DAC พกพาส่วนใหญ่มันจะใช้ไฟเลี้ยง5โวลต์จากพอร์ต USB โดยตรงเลยใช่ไหมแต่ตัวนี้พอเป็นเดสก์ท็อปปุ๊บไฟเลี้ยงที่เลี้ยงวงจรมันเป็นไฟ12โวลต์ DC เข้าทางไอ้ขั้วต่อไฟเลี้ยงขาเข้านะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใช้ไฟจากพอร์ต USB นะเพราะฉะนั้นคือโอเคไอ้อะแดปเตอร์จ่ายไฟที่เขาให้มานะครับมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะมันเป็น switch mode power supply นะครับแต่จริงๆแล้วคุณภาพใช้ได้นะผมลองแล้วนะครับแล้วเป็น switch mode power supply ที่ถ้าที่บ้านท่านมีกราวมันต่อกราวด้วยสายไฟที่เขาให้มามี3ขาต่อกราวครบนะไฟเนียนกริปนะครับแต่ถ้าเราไม่สบายใจไปหาซื้อลิเนียร์โพลสพาย12โวลต์นะครับไม่รู้กี่แอมป์นะต้องไปดูอีกทีนะไปดูสเปคอีกทีนะน่าจะ2แอมป์น่าจะใช้ได้แล้วมั้งนะไปหาลิเนียร์โพลสพายมาใช้ก็ได้แต่วันนี้ผมยังไม่ใช้ลิเนียร์เลยผมมีนะที่บ้านผมมี12โวลต์ลิเนียร์นะแต่ว่ายังไม่ใช้ผมจะใช้มันแบบเดิมๆให้ท่านผู้ชมลองฟังดูว่าแบบเดิมๆก็ได้ขนาดนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่กระซิบไปว่าใครอยากอัปเกรดไปหาลิเนียร์โพลสพายมาใช้ได้12โวลต์ DC นะครับมีอะไรอีกคาปาซิเตอร์เกรดดีว่าเข้าไปเกรดดีอันนี้เอาท์พุตนะครับ 1,300 มิลลิวัตต์นะครับที่32โอห์มที่เอาท์พุต 4.4 บาลานซ์นะครับพอดีเขาไม่ได้บอกสเปคที่ช่องที่ช่องเอาท์พุตอื่นนะครับก็มีสเปคแค่นี้นะครับผมว่าก็เทียบเคียงกับตัว K11 ธรรมดาแหละเพราะตัวภาคขยายเสียงเอาท์พุตSGM 8262นะครับ
ใช้ตัวเดียวกันเลย K11 ก็ไอภาคขยายเสียงหูฟังใช้เบอร์เดียวกันเลยผมฟังมาหลายตัวนะไอชิปขยายเสียงหูฟังเบอร์เนี้ย SGM 8262อ่ะคุณภาพเสียงไม่เลวนะตัวเดียวกับที่ใช้ใน Onyx Alpha XI1 เนี่ยไอชิปตัวเนี้ยไอชิปขยายเสียงหูฟังตัวเนี้ยใช้ได้นะเสียงมิวสิคอลใช้ได้นะของ SG Micro แบรนด์จีนนะเป็นชิปหูฟังแบรนด์จีนนะชิปภาคขยายเสียงหูฟังแบรนด์จีนกำลังใช้ได้นะกำลังโอเคเลยขับหูฟังฟูลไซส์สบายๆเนี่ยตัวนี้เอาพุทเนี่ยอันนี้เป็น 4.4 นะบาลานซ์นี่เป็น 6.35 ซิงเกิลเอ็นนะแจ็คใหญ่แต่เป็นซิงเกิลเอ็นนะอันนี้ 4.4 เป็นบาลานซ์นะครับมีดิสเพย์โชว์นู่นโชว์นี่เดี๋ยวจะให้ดูของจริงด้วยนะครับนี่ไปเร็วๆอันนี้เป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะปุ่มเดียวคอนโทรลทุกอย่างทั้งกดทั้งหมุนนะครับประมาณนี้ไอ้ไฟนี้ไฟโชว์ข้างบนเปลี่ยนได้ตาม Sable Rate นะ44.1 โชว์แบบนึงหรือว่าจะดูเนี่ยหน้าจอมันก็บอกนะหรือจะให้มันหรือถ้าเราไม่อยากให้ไฟอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตั้งค่าได้จะเอาสีอะไรมี4-5 สีให้เลือกให้มันเป็นสีคงที่ก็ได้ถ้าลำคาญมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแต่ผมชอบให้มันเปลี่ยนตาม Sable Rate ที่เราเล่นเท่ดินี่ก็ขั้วต่อเอาพุทที่บอกนะใช้ของดีเขาบอกใช้ของดีจบภาคขยายหูฟังมีการติดแผงระบายความร้อนให้ด้วยนะครับเพื่อให้มันอีกอย่างหนึ่งนี่เป็น DAC R2R ที่ไม่ค่อยร้อนนะแค่อุ่นๆหรือว่าช่วงนี้อากาศเมืองไทยเย็นก็ไม่รู้นะเขาบอกบางคนบอก DAC R2R มันร้อนนี่มี headphone amp ในตัวด้วยไม่ค่อยร้อนนะการจัดการความร้อนถือว่าทำได้ดีนะครับอันนี้เขาก็บอกเนี่ยมีแผงครอบวงจรตัวภาค R2R ของเขานะเพื่อป้องกัน noise อะไรนะครับประมาณนี้ resist external interference เขาบอกว่าไอ้พวกวงจร R2R มันจะไวกว่าต่อพวกสัญญาณรบกวนพวกแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีเนี่ยกล่องที่ทำด้วย phosphor copper metal shielding ครับครอบปิดไอ้ตัวไอ้วงจร R2R เมื่อกี้ที่บอกนะที่เป็น resistor 192 ตัวเนี่ยครับมี DC protection ป้องกันไฟรั่วที่ DC ออกไปเผาหูฟังอุปกรณ์ที่ให้มาก็ประมาณนี้นะครับสาย USB เส้นหนึ่งแจ็คแปลงเล็กไปใหญ่Single End แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยคือผมได้เจอพวกอะแดปเตอร์ของแถมมาหลายตัวแล้วไอ้อะแดปเตอร์ของ FiiO ตัวนี้โดยประสบการณ์ผมแล้วกันโดย feeling ของคนที่เป็นเอนจิเนียร์ผมว่าคุณภาพใช้ได้นะโดยไม่ต้องวัดอะไรนะดูจากการเสียบมันเวลาเสียบมันไม่มีปอกแป๊บแล้วตัวมันเป็นสวิตช์โหมดโพสพายที่มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะเดี๋ยวให้ดูโอเคเรามาอันบ็อกกันก่อนจะไปอันบ็อกมาคุยกันก่อนเดี๋ยวผมจะโซโล่ไปคนเดียวท่านผู้ชมจะนั่งหาวกันนะครับกล่อง K11R2R นะครับมีรุ่นนี้มีสีเงินสีดำแล้วก็สีแดงนะครับประเทศไทยรู้สึกสีดำกับสีแดงเข้าก่อนนะครับของเข้าก่อนสีเงินมาล็อตสุดท้ายเลยนะครับล็อตล่าสุดถ้าใครรอสีเงินอยู่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมบอกนะเหลือไม่เยอะแล้วนะนี่ผมจองกับทางโฮลี่ไซไว้นะครับก็จริงๆอันบ็อกนี่เหมือนตัว K11 เลย K11 ก็ข้างในก็แบบนี้ครับจริงๆผมเฉยๆกับการอันบ็อกนะแต่ว่านี่อันบ็อกเผื่อมีคนอยากเห็นว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะอันนี้ก็เขาให้มาประจำนะพวกส่วนลดนะถ้าซื้อกับ FiiO นะครับอันนี้เป็นคู่มือ Quick Start Guide นะครับ Quick Start Guide อันนี้ Warranty มั้งใช่ไหมเช็คตรวจสอบความถูกต้องเนี่ยเขาจะมีสินค้า FiiO ถ้ามีที่มาที่ไปไม่ใช่ของเทียมให้ดูตรงนี้โค้ดตรงนี้ครับเอาไปขูดแล้วไปเช็คในเว็บเขาได้นะครับนี่ซื้อจากทางโฮลี่ไซมันแท้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับคู่มือโหลดเอาในเว็บก็ได้โหลดในเว็บก็มีนะโหลดเอาในเว็บก็ได้การใช้งานทั่วไปนะครับจริงตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรยากนะอาจจะมีที่ต้องเรียนรู้นิดหน่อยก็ตรงเมนูการตั้งค่าต่างๆเพราะเขาบนหน้าจอเป็นตัวย่อหมดเลยนะแต่วันนี้จะคุยให้ฟังนะว่าแต่ละอันหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นตัวย่อหมดเลยก็เลยต้องคนที่ยังไม่คุ้นเคยยังไม่เคยใช้ก็อาจจะอ่านคู่มือก็ได้นะว่าแต่ละตัวย่อมันหมายความว่ายังไงนะเนี่ยตัวเครื่องมันใส่ถุงมานะครับแล้วก็มาวางมาแบบเนี้ยเรียบร้อยนะ
ตัวอะแดปเตอร์เดี๋ยวให้ดูตัวอะแดปเตอร์บอกเลยดูดีนะอะแดปเตอร์ก็ใส่มาในกล่องนี้นะผมเอามาแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะลองใช้งานกันเนี่ยตัวอะแดปเตอร์หน้าตาแบบเนี้ยมันไม่ใช่อะแดปเตอร์แบบตัวเล็กๆอะแดปเตอร์ตัวใหญ่เลยนะเดี๋ยวดูสเปคก่อนสิอะแดปเตอร์12 โวลต์กี่แอมป์ไม่รู้ต้องดูผ่านกล้อง2 แอมป์นะ12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับใครที่จะเอาลิเนียร์พาวเวอร์ซัพพลายนะก็ต้องสเปคนี่แหละ12 โวลต์ 2 แอมป์ขึ้นไปนะแต่โวลต์ตรงๆนะแอมป์นี่2 แอมป์เป็นต้นไป12 โวลต์ 3 แอมป์12 โวลต์ 4 แอมป์ใช้ได้หมดเลยนะครับที่ผมชอบนี่ขั้วต่อมันมีกราวครบนะครับถ้าบ้านไหนมีสายดินเนี่ยเนียนกริปนะครับเนียนกริปนะประมาณนี้เนี่ยเวลาใช้งานก็เสียบเข้าที่ช่อง A power DC in ข้างหลังนะครับปึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยก็ขั้วมาตรฐานทั่วไปนะครับนอกจากตัวอะแดปเตอร์ที่ใส่มาในกล่องใบนี้นะครับยังมีอุปกรณ์พื้นฐานแถมมาให้อีกสาย USB ที่เมื่อกี้บอกนะแล้วก็ตัวแจ็คอะแดปเตอร์นะครับแจ็คอะแดปเตอร์เผื่อคนแบบใช้ 3.5 จะได้ใช้ช่องนี้ได้นะครับไอหูฟัง 3.5 แล้วก็แถมสาย USB input มานะครับชุดหนึ่งเป็น USB A to USB C นะครับแต่ผมแนะนำให้ไปซื้อของ DDI-Fi นะครับเล่นแดกระดับนี้แล้วไม่ควรใช้สายแถมครับแต่ถ้าใครยังไม่มีงบใช้สายแถมไปก่อนไม่ผิดบาปอะไรเครื่องไม่เจ๊งนะครับแต่ถ้ามีตังแนะนำให้ไปซื้อสาย USB ดีๆมาใช้นะครับของ DDI-Fi ก็ใช้ได้แล้วอันเนี้ยตัวที่ผมแนะนำบ่อยๆเนี่ย TC09 เนี่ยนะครับC2C นะครับซื้อกับ Holisite มีเหมือนกันนะครับสั่งจาก Holisite ได้เลยดีมากใช้มานานมากนะครับคุณภาพเจ๋งเยี่ยมสัญญาณเสียงดีแล้วก็ไม่แพงนะครับราคาแบบรับได้ตัวนี้ต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับแม้ว่าจะเป็น Switch Mode Power Supply นะแต่อะแดปเตอร์ผมใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับไม่มีเสียงจี่ไม่มีเสียงประหลาดเสียงซ่าเสียงอะไรเลยเป็นอะแดปเตอร์ภาคจ่ายไฟที่คุณภาพดีนะครับนี่มันขึ้นไฟสีฟ้ามันนะเดี๋ยวต่อ Input ให้ดูด้วยคร่าวๆนะ Input เข้าทาง USB-C ช่องนี้นะเดี๋ยวมันแนะนำคร่าวๆก่อนข้างหลังมีอะไรบ้างนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้เป็น Input USB นะครับสำหรับคนที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์นะเข้าทาง USB-C นะครับต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าถ้าต่อกับ SR11 ก็จาก Output USB ของ SR11 นะตัว Streaming Bit นะครับที่หน้าตาเหมือนอันนี้อันนี้เป็น Input Optical นะครับอันนี้เป็น Input Coax นะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าตรงขั้วต่อเงี้ยมันเขียนว่า Coax In Out เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าคืออะไรนี่เป็นพูดง่ายว่า DAC ตัวนี้รับสัญญาณ Input Digital ได้3ช่องทางคือ Coax Optic แล้วก็ USB นะครับ USB ประสิทธิภาพสูงสุดนะเป็น Asynchronous USB นะครับ DAC จะ clock คอมพิวเตอร์นะครับไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะดรอปเพราะคอมพิวเตอร์มีจิตเตอร์มากเพราะไอตัวนี้เป็นตัวmaster clock อยู่ที่ตัวมันนะครับในโหมดนี้นะในโหมด USB in นะครับส่วนนี้ก็อยู่ที่วงจรภารับตรงนี้จะdetect สัญญาณที่เข้ามาได้ดีแค่ไหนนี่2ช่องนี้เป็น output analog RCA single end นะครับของ K11 R2R นะครับขั้วต่อตรงนี้เหมือนกับ K11 ธรรมดาเปียบเลยถามว่าตรงนี้ทำไมเป็นได้ in ทั้ง in ทั้ง out นะครับมันขึ้นอยู่กับเราใช้งานมัน auto detect นะคือถ้าเราต้องการแอปพลิเคชันที่ตรงเนี้ยเข้าทาง USB in แล้วแปลงออกไปทาง Coax out นะครับ Coax out ตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่ convert สัญญาณ USB in ตรงเนี้ยนะครับให้เป็น Coax out เพื่อจะไปเข้า DAC ตัวอื่นทันนั่นเองนะครับคือตัวเนี้ย Coax เป็นได้ทั้ง in ทั้ง out แต่มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการต่อใช้งาน USB input เท่านั้นเพราะมันจะแปลง USB input ให้เป็น Coax output คือพูดง่ายเป็น digital to digital converter นะครับประมาณนี้นะมีคำถามว่าเอาพุทตรงเนี้ยเอาพุทไปได้สูงสุดแค่ไหนได้ถึง384กิโลเฮิรตซ์เลยครับนะครับรองรับ sample rate เอานะได้ถึง384กิโลเฮิรตซ์เลยผมยังไม่ได้ลองแต่ผมเห็นมีคนไปถามใน head file แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของ FIO เข้าไปตอบนะครับว่าตรงเนี้ยตรงเอาได้ถึง384เลยนะครับปิดไว้ก่อนเพราะวันนี้เรายังไม่ได้ใช้เนาะ
ปุ่มข้างหน้านะครับปุ่มข้างหน้าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะดูไปด้วยกันนะครับตรงนี้บอกสัญญาณ PCM sample rate เท่าไหร่ตรงนี้เป็น volume control นะครับในโหมดนี้ผมตั้งเป็น fix output ไว้มันก็เลยปรับแล้วไม่มีผลนะเดี๋ยวเขาไปดูเมนูกดค้างนะครับเมนูกดค้างเข้ามาเมนูแรกเลือกเกณฑ์หรืออัตราขยายของหูฟังนะครับ low เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งเพื่อจะเข้าเมนูนี้นะครับ low mid high นะครับถ้าเราใช้หูฟัง in ear ที่ไวๆนะครับไวมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเร่งวอลลุ่มแล้วเนี่ยดังเกินไปก็ปรับมาที่ low นะครับหรือว่าถ้ายังดังไม่พอปรับไปที่ M ถ้ายังดังไม่พออีกปรับไปที่ high นะครับอันนี้คือเกณฑ์สูงสุดนะครับเบื้องต้นผมแนะนำให้มาที่ medium ก่อนนะ M ก่อนเลือกที่ M ก่อนเมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวนะอันนี้เป็นการเลือก output นะครับเลือก output คือ output เนี่ยเนื่องจากมันมีทั้งหูฟังทั้ง3จุดทั้ง RCA เราก็เลือกที่เมนูนี้ได้นะครับในที่เนี้ยผมไม่ได้ฟังหูฟังแต่ถ้าผมจะฟังหูฟังผมต้องเลือกมาที่นี่ครับเลือกมาที่ PO ก็คือ phone out นะครับ phone out เลือกที่นี่นะครับมันจะออกทั้ง2ช่องเลยนะครับนี่ 4.4 balance 6.35 single end แต่ในวันนี้เราจะต่อทางช่องนี้ต้องต่อช่อง RCA ต้องเลือกไปที่ LO นะครับLO ก็คือ line out นะครับนอกจาก line out ธรรมดามันยังมี line out ที่เป็น pre ด้วยนะครับเมื่อกี้ตัวเลือก pre ก็คือ control ตัว volume ได้ใช้ volume ในตัวถ้า line out มันจะปล่อยเต็มนะครับ line out ใน K11 R2R จะปล่อยเต็มนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกไปที่ line out นะครับถ้าเลือกไปที่ line out นะครับกลับไปที่หน้าโฮมของมันเนี่ยก็กดค้างเหมือนเดิมนะเนี่ยสังเกตว่า line out ปุ๊บมันจะปรับคอนโทรลไม่ได้คือ99นี่คือวอลลุ่มดังสุดนะตรงนี้จะปล่อยเต็มเลยเหมือนฟิกเอาท์พุตแล้วเราต้องไปปรับที่ integrate amp หรือที่ preamp หรือว่าที่วอลลุ่มที่ลำโพง active ของเราเองนะครับตรงนี้จะปล่อยเต็มเลยคือสุดนะปล่อยสุดเลยไอ้เมื่อกี้เมนูที่เป็น output เราไม่ต้องไปเข้าเมนูทุกครั้งนะครับเรามีปุ่มเขาจะมีปุ่มแบบกด2ทีนะเห็นไหมมันจะสลับระหว่าง phone out นะครับแล้วก็ line out SE line out SE ก็คือปรีเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเป็น line out SE LOSE คือเป็นก็คืออันเดียวกับเมนูที่เมื่อกี้เราเลือกว่าปรีนะครับมันคือเสียงที่มันจะออกทางช่องนี้แต่มันจะปรับวอลลุ่มได้เหมาะสำหรับระบบที่ไม่มีวอลลุ่มต่อจากนี้นะครับเราต้องปรับเสียงที่นี่นะเช่นเราเอาไปต่อกับForce V3 หรือว่า Force ZA3 แล้วเราเร่งวอลลุ่มที่ Force จนสุดนะครับแล้วเรามาปรับที่นี่ที่เดียวนะครับมาปรับมันจะแวรี่ระดับเสียงตรงนี้นะครับดังเบาให้ดังเบาได้นะครับนะโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์วอลลุ่มตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกนะมันไม่ได้ปรับที่โหมดซอฟต์แวร์นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องคุณภาพจะดรอปนะครับแต่ถ้าคุณมี Integrate Amp คุณไม่จำเป็นต้องปรับแบบนี้เพราะมันจะเป็นวอลลุ่มซ้อนวอลลุ่มที่ผมเคยบอกไปแล้วเราปล่อยเต็มเลยนะครับปล่อยเต็มก็มี2ทางเลือกก็คือคุณเร่งตรงนี้ให้ไป99เลยก็ได้นะครับนะหรือถ้าวุ่นวายต้องมาเร่งขึ้นเร่งลงก็เลือกไปที่ output ที่เป็น line out ปกติมันจะปล่อยเต็ม99แล้วไปปรับที่ integrate amp หรือที่ preamp ของเราแทนนะครับพอเข้าใจนะไอ้ output ทั้ง3โหมดเนี่ยเลือกดับเบิลคลิกจากปุ่มนี้ได้เลยนะคลิก2ครั้งนะครับนะวันนี้ผมจะใช้งานช่องนี้และผมมี preamp ตัว A70 Pro เพราะฉะนั้นผมก็เลือกไปที่ line out ปกตินะครับเพื่อไม่ต้องยุ่งกับ volume control ตรงนี้นะครับเราไปดูเมนูข้างในเมนูตั้งค่าอันต่อไปนะครับมีอะไรบ้างเมื่อกี้เราอันนี้ไปแล้วใช่ไหมตรงแซมไม่ใช่ชื่อคนนะ over sampling นะ NOS คือ non over sampling นะครับหรือว่าจะมันเลือกได้2อัน non over sampling กับ over sampling นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับตอนต้นว่ามันต่างกันยังไงใครฟัง DAC R2R อยากให้ลองฟังที่ non over sampling ก่อนนะครับUAC ก็คือเนี่ยทาง USB in mode นะถ้าเราใช้กับคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปหรือว่าเราฟังresolution เกิน2496ให้เลือกมาที่ UAC 2นะครับนะถ้าในบางระบบต้องการไดเวอร์บางระบบไม่ต้องการไดเวอร์แต่ถ้าเกิดเราไปต่อกับอุปกรณ์ที่มันเป็นระบบเก่านะครับหรือว่าเป็นพวก Nintendo อะไรพวกนี้นะครับพวกเกมที่มันรองรับแค่ UAC นะครับ USB Audio อันนี้ C ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแล้วต่อเนี้ยเลือกไปที่2แล้วมันมองไม่เห็นแดกก็ให้ปรับไปที่1นะครับปรับไปที่
เอามันจะรองรับ PCM ได้สูงสุดแค่ 2496 นะแต่มันจะรองรับอุปกรณ์โบราณอุปกรณ์ระบบเก่าๆได้แต่ถ้าเราใช้คอมใหม่ๆหรือว่าเครื่องเล่นเพลงทั่วไปหรือว่าสตรีมบิตทั่วไปเลือกมาที่2ได้เลยครับอันนี้ก็คล้ายๆกับที่อยู่ใน KA17 Onyx Alpha i1 ก็มีโหมด UAC ให้เลือกระหว่าง1กับ2เหมือนกันนะครับ2นี่จะเต็มที่กว่า LCD brightness ก็คือความสว่างหน้าจอนี้นะครับอันนี้สว่างสูงสุด3นะหลีลงสมมุติบางทีมันแยงตานะเราฟังแบบนั่งฟังในห้องมืดๆแยงตาก็ปรับไปที่1นะ2แล้วก็3นี่เราอยู่ในที่สว่างก็3ไปเลยเร่งให้มันสุดนะครับความสว่างหน้าจอ LCD brightness นะ LCD time out ก็คือจะให้จอตรงนี้มันปิดเองหรือเปล่ามันก็จะตั้งเวลาได้ว่าจะให้มันปิดกี่วิอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย1วิ2วิ3วิหรือ30วิอะไรเงี้ยเวลาไม่มีการสั่งงานตรงเงี้ยมันจะดับไปเองนะ10วิอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันเปิดค้างไว้ตลอดเวลาก็เลือกมาที่0นะ0มันก็จะเปิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ดับนะครับจอไม่ดับ RGB main คือตรงนี้ RGB main คือตรงนี้ไฟตรงเนี้ยนะครับถ้าเราเลือกมาที่0มันจะเปลี่ยนสีไปตาม sample rate ที่เราเล่นอย่างเนี้ยสมมุติเราเล่นเราเล่น48เนี้ยมันก็จะเป็นสีเนี้ยถ้าเราเล่น192ก็จะเป็นสีนึงถ้าเราเล่น DSG ก็จะเป็นสีนึงให้เลือกมาที่0นะถ้าจะให้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม sample rate ที่เราเล่นนะเลือกตรงเนี้ย RGBM มาที่0แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม sample rate ที่เราเล่นให้เลือกไปที่เลขอื่นนะครับมันก็มีให้เลือกหลายเลขนะอย่างเงี้ย1ถ้าเลือก1มันจะเป็นสีแดงตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะเล่นไฟล์อะไรแม่งเป็นสีแดงตลอดเวลาสำหรับคนที่ชอบสีนี้มากๆนะครับหรือเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตลอดเวลาก็ได้นะครับตรงนี้มันโดนแสงหลอกนิดหน่อยหรือเป็นสีเทอร์ควอยซ์นะครับเลือกได้คือฟิกเลยสีม่วงนะครับสีม่วงหรือจะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองได้โหหลายสีเลยขาวก็ได้ขาวตลอดเวลานะมันจะอย่างเงี้ยสีเงินกับสีขาวบางคนไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันดูลิเกใช่ไหมมันดูงิ้วไปหน่อยก็ให้เป็นขาวตลอดก็ได้คนที่ใช้สีดำก็อาจจะชอบสีเหลืองคนที่ใช้สีแดงก็อาจจะชอบสีอะไรก็แล้วแต่นะปรับเอาเขียวก็ได้เอานะอันนี้มันจะเขียวตลอดเวลาเลย8ก็เป็นสีอะไรม่วงอ่อนลาเวนเดอร์หรือว่า0ปรับมาที่0ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม sample rate ที่เราเล่นนะครับอันนี้ RGB pulse นะครับ pulse ก็คือจะให้ไฟตรงเนี้ยมันติดสว่างนิ่งๆหรือว่าวูบว่าไปมาเหมือนกับมันเหมือนหัวใจที่มันเต้นได้นะครับถ้าเราเลือก yes มันก็จะเป็น pulse นะครับเนี่ยมันก็จะวูบว่าเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะเหมือนหัวใจเต้นนะครับก็ถ้าใครรำคาญก็ปิดไปซะผมรำคาญผมไม่อยากให้มันติดตับก็เลือกไปที่ N คือไม่เอาฟังก์ชันนี้นะครับ RGB brightness คือความสว่างของอันนี้นะครับจะให้มันสว่างแค่ไหนสว่างมากดับไปเลยก็ได้รำคาญไม่อยากให้ขึ้นเลย0ไปเลยดับไปเลยสว่าง5สว่าง5สว่าง4สว่าง3เนี่ยเลือกความสว่างได้หรือดับก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมเลือกเท่าไหร่วะ3แล้วกันนะกำลังดีกลางๆนะครับIdle ก็คือเวลาถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับไม่มีสัญญาณอะไรเข้าเนี่ยจะให้มันปิดเครื่องเองหรือเปล่านะครับถ้าไม่ปิดก็เลือกไปที่ N นะครับ Non ก็คือมึงเปิดตลอดเวลาจนกว่ากูจะสั่งมึงปิดเครื่องไม่ต้องมายุ่งนะอัปเดตก็คือเวลามีเฟิร์มแวร์อัปเดตนะก็มีวิธีก็กดมาที่เมนูนี้นะครับรีเซ็ตล้างทุกอย่างไปเหมือนกับตอนที่มาจากโรงงานใหม่ๆนะครับนี่เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันนะมันจะบอกว่าเฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนนะครับรีเทิร์นก็กลับไปหน้าแรกนะกลับไปที่นี่หรือว่าระหว่างที่เราเข้าไปสมมุติเราจะรีเทิร์นมากลางทางอย่างเงี้ยอยากจะรีเทิร์นมากลางทางก็ไม่ต้องไปถึงเมนูรีเทิร์นนะก็กดค้างได้เลยมันกลับมาเองนะครับเวลาจะปิดเครื่องทำยังไงเมื่อกี้พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันเปิดเครื่องอัตโนมัติถ้าเราปิดเครื่องกดค้างครับค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า off นะครับเนี่ยปิดเครื่องครับตัวนี้ไม่มีรีโมทคอนโทรลทุกอย่างไอ้ปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะรับจบปุ่มเดียวเปิดเครื่องก็กดทีเดียวนะครับขึ้นมาว่า FIO นะไม่ได้ใบหวยนะไม่ได้101นะครับ F1 มันใบว่า FIO แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ K11R2R แล้วก็มาที่หน้าโฮมปกตินะครับ ประมาณนี้เราไปดู
อันนี้เป็น K11 ธรรมดาจะเห็นว่าตัวนี้จะไปไวๆหน่อยนะข้างหลังทุกอย่างขั้วต่อเหมือนกันเดี้ยนะครับเหมือนกันเดี้ยเลยเนี่ยโคแอคก็มีอินเอาท์เหมือนกันขั้วต่อเหมือนกันเป๊ะอันนี้ก็ไฟอะแดปเตอร์ตัวเดียวกันเลยนะครับ12โวลต์เหมือนกันไอตัวนี้แค่บอดี้สีดำบอดี้ก็เท่ากันเลยนะเนี่ยบอดี้ก็เท่ากันเลยนะครับคือเดี๋ยวจะเข้าฟังก์ชันดูมันต่างกันนิดหน่อยนะครับFiiO K11 นะครับ USB in นะครับอันนี้ไปไวๆนะเข้าเมนูเหมือนกันเลยนะครับเกณฑ์นะครับเกณฑ์ของหูฟังเอาต์พุตตัวนี้เนี่ยต่างกันนิดหน่อยตัวนี้ภาคเอาต์พุตมี 1,400 มิลลิวัตต์นิดหน่อยแต่จริงมันใช้ชิปภาคขยายเสียงตัวเดียวกันเลยนะผมเข้าใจว่าเอาต์พุตของภาค DAC ตัวนี้อาจจะแรงกว่าหน่อยมันเลยทำให้มันได้วัตต์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ชิปขยายเสียงตัวเดียวกันเลยเหมือนกันนะตัวนี้มีให้เลือกว่าจะเอาเอาต์พุตแบบ Line Out นะครับหรือว่าจะเอา Phone Out นะครับแต่สังเกตว่าตัวนี้จะไม่มีปรีนะครับมันจะมีแค่ Line Out กับ Phone Out เห็นไหมนะครับมันจะมีแค่ Line Out กับ Phone Out แล้วก็ Line Out ตัวนี้นะครับ Line Out ตัวเนี้ยมันเป็น Line Out มันไม่สามารถฟิกได้ครับ Line Out ก็ปรับได้นะครับไม่มีตัวเลือกที่ว่าเป็นคือมันจะกลับกันนะถ้าเป็น Line Out ใน K11 ธรรมดาเนี่ยมันจะปรับวอลลุ่มได้อยู่นะครับเนี่ยเหลือเหมือนกันถ้าเป็น Phone Out ก็ปรับวอลลุ่มได้ไม่มีโหมดฟิกนะครับแต่กลับกันนะถ้าเป็น Line Out ใน K11 R2R เห็นไหม Line Out เฉยๆเนี่ยมันจะปรับวอลลุ่มไม่ได้ถ้าจะเอา Line Out ไปปรับวอลลุ่มได้ต้องไปที่ Line Out SE หรือว่าปรีนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะอันนี้เป็น Line Out ข้างหลังที่ปรับวอลลุ่มได้มันจะเป็นว่า LOSE นะครับแต่ถ้า Line Out ธรรมดาคือออกฟิกปรับวอลลุ่มไม่ได้นะครับออกนี่เต็มนะครับแต่ Line Out ในตัวนี้ปรับได้นะต่างกันตรงนี้นะครับเนี่ย K11 กับ K11 R2R นะเนี่ย Line Out ตัวนี้ไม่มีโหมดฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็น Phone Out หรือ Line Out ก็ปรับ Variable หมดนะครับเพราะฉะนั้นโหมดฟิกไม่มีโหมดฟิกก็คือคุณต้องเร่งไปที่99เลยนะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ไม่มีชิป Volume Control แยกต่างหากนะการปรับเนี่ยมันใช้ Volume ที่อยู่ในตัว DAC เลยผมเข้าใจว่าคงจะปรับไม่ได้ปรับในโหมดไม่ได้ปรับในโหมดไปปรับผิดหรอกนะครับแต่ว่ามันมาในตัวชิป43198เลยนะครับของ Cirrus Logic ก็คือ Variable ที่ Output ของ DAC เลยนะครับแล้วก็มาเข้าที่ Headphone Amp มันไม่ได้แยกตัวชิปที่เป็นชิปไอ้ Volume Control ต่างหากเหมือนในตัวนี้นะครับแล้วก็มีอะไรกันเดี๋ยวเขาไปดูเมนูนะครับตัวนี้ต่างกันนิดหน่อยตัวตรงเนี้ยฟิลเตอร์ตัวเนี้ยมันเป็นฟิลเตอร์แบบ Minimal Phase จำได้ไหม Fast Slow Low Off อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นฟิลเตอร์พวกนั้นนะครับแต่ละอันเนี่ยดูในคู่มือได้นะครับฟิลเตอร์เบอร์3ก็คือ Minimum Phase Slow Low Off นะครับเข้าไปดูในสเปคได้เนี่ยมันจะเลือกอันนี้เป็นการปรับดิจิตอลฟิลเตอร์พวก Delta Sigma DAC มันจะมีแบบนี้แหละนะครับซึ่งถ้าเป็น R2R DAC มันจะเป็น Oversampling กับ Non Oversampling นะอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่างกัน UAC 2 กับ 1 ได้เหมือนกันนะครับ LCD Brightness เหมือนกันความสว่าง LCD Time Out เหมือนกันนะครับ RGB M เหมือนกันว่าจะเอาฟิกนะ0ก็คือเปลี่ยนไปตาม Sample Rate นะแล้วก็ RGB Pulse จะให้เต้นหรือเปล่าให้มันวูบวาหรือเปล่าเหมือนกันนี่เหมือนกัน RGB Brightness ก็เหมือนกันนะครับอัปเดตตรงนี้ไม่ต่างรีเซ็ตแล้วก็เฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนนะครับเฟิร์มแวร์คนละเวอร์ชันนะ2อันนี้ลงมั่วไม่ได้นะครับ K11 ก็ตัวหนึ่ง K11 R2R ก็ตัวหนึ่งนะคนละอันนะครับแล้วก็รีเทิร์นนะประมาณนี้การสวิตช์เอาต์พุตก็เลือกตรงนี้ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมนะแต่อันนี้ Line Out ต้องเร่งสุดนะถ้าเราจะต่อออก preamp นะครับเร่งสุดนะแค่นี้ครับจบละ K11 กับ K11 R2Rท่านผู้ชมว่าไอ้บ้ากูอยากฟังเสียง กูอยากฟังเสียงไม่ใช่แค่นี้แค่นี้ไม่จบยังไม่จบไปฟังเสียงกันก่อนจะไปฟังเสียงขอเล่าแล้วกันคือที่วันนี้ผมจะต่อเนี่ยมันจะต่อออกไปทางช่องข้างหลังถูกไหมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าฟังทางเฮดโฟนของมันล่ะเพราะบางคนซื้อมาเนี่ยไม่ได้ต่อข้างหลังหรอกจะฟังทางเนี่ยทาง 3.5 ทางเนี่ยช่องหูฟังเอาท์พุตเนี่ยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าความแตกต่างของเสียงที่ออกจากช่องเฮดโฟนของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยช่องนี้หรือช่องนี้นะครับมันเป็นความแตกต่างที่ตัว DAC นะครับนี่ DAC R2R ไอ้นี่ DAC ของ Cirrus Logic เพราะว่าภาคขยายเสียงหูฟังของ2ตัวเนี้ยมันใช้ชิปเบอร์เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นตรงภาคขยายเสียงหูฟังอ่ะไม่ใช่ความแตกต่างของเขาความต่างของเขาอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ภาค DAC ที่อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมคืออย่างนี้ทำไมต้องเล่าให้ฟังเล่าก่อนวันแรกนะครับที่ผมเอาตัว FiiO เนี่ยตัว R2R มาวันแรกที่ผมเอาตัวเนี่ย K11 R2R มาเนี่ยตอนนั้นน่ะผมยังไม่ได้ยืมตัว K11 ธรรมดาจากทางคุณบอยมานะคุณบอยโฮลิไซนะครับผมเอามาผมด้วยความเห่อเลยวันแรกผมเอามาเลยเนี่ยผมจับเปิดช่องเนี่ยโฟนเอาท์นะครับแล้วก็ต่อเนี่ย 6.35 ก่อนกลับไปตัวเนี้ยช่วงนี้ผมกำลังฟังตัวนี้อยู่ไงก็เลยไอตัวเวรัมวันมาร์ค 2 ตัวนี้ครับทำไมผมถึงลองเวรัมวันมาร์ค 2 ท่านผู้ชมมันเป็นหูฟังพลาหน้าที่โคตรไวแล้วก็ช่วงย่านกลางแหลมของมันเนี่ยมันไวมากๆนะครับแล้วก็ก่อนอื่นผมจะแกล้งมันไอตัวนี้เป็นหูฟังพลาหน้าอิมพีแดนซ์8โอห์มแต่มันไม่ได้ขับยากมากนะครับมันอิมพีแดนซ์8โอห์มนะโอห์มต่ำแต่ว่าไม่ได้ขับยากมากผมจะลองดูซิว่าเอาท์พุตของไอตัวเนี้ยเวลาเจอหูฟังโอห์มต่ำๆแบบเนี้ยจะให้ผลลัพธ์เป็นยังไงแล้วก็ตัวเนี่ยพลาหน้าตัวเสียงจากไอเวรัมวันมาร์ค 2 เนี่ยเป็นพลาหน้าที่ดูเสียงโดยรวมมันค่อนข้างนุ่มนวลนะแต่ว่าเป็นนุ่มนวลแบบว่าช่วงเสียงกลางแหลมมันเนี่ยมันชัดอะมันออกไปในทางแบบละเอียดแล้วก็ชัดผมก็เลยเสียบปากเข้าให้ตรงนี้นะ 6.35 เลือกไปที่โฟนเอาท์อะไรเงี้ย1เลยขับสบายเลือกเกณฑ์ที่ M ที่มีเดียมขับเหลือเฟือวอลลุ่มอยู่แค่ 50-60 แถวๆนี้เองนะครับประการแรกคือพอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมนั่งฟังไปแล้วก็เลือกเพลงมาเอาแล้วโอเคขับได้ผมแฮปปี้แล้วเนี่ยผมซื้อมาผมไม่ผิดหวังเลยผมวางบนโต๊ะทำงานวันไหนผมขี้เกียจเปิดไอ้ชุดเยอะๆเงี้ยไอ้ตัวนี้ตัวเดียวพอเสียงผมรับได้เลยนะผมรับได้สบายๆเลย2ความละเอียดของเนี้ยมันแว็บแรกที่ฟังนะพอเป็นแดกคือเราจะคุ้นเคยกับเสียงพวกเดลต้าซิกมาหลายๆตัวนะคือเดลต้าซิกมาก็มีหลายราคานะเดลต้าซิกมาราคาไม่กี่พันกับเดลต้าซิกมาราคาเป็นหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ยมันก็คุณภาพมันก็ต่างกันไปนะแต่ R2R มันมีเสียงพิเศษของมันอยู่ก็คือว่าเสียงมันค่อนข้างดิบๆอ่ะหลายคนว่า R2R เสียงนุ่มๆผมเห็นด้วยบางอย่างแล้วก็ไม่เห็นด้วยบางอย่างนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตรงไหนนะครับเว็บแรกที่เสียบไว้ปุ๊บเนี่ยคือจริงๆผมอยากลองบาลานซ์แก่ตัวนี้แหละแต่สายที่เป็นบาลานซ์ที่สั่งไปยังไม่มานะครับก็ใช้สายเดิมๆไปก่อนที่เป็นซิงเกิลเอ็นนะครับแค่ซิงเกิลเอ็นที่เอาท์พุตมันแรงน้อยกว่าทางช่องบาลานซ์ก็ขับสบายเหลือเฟือแล้วเหลือเลยไอ้ตัวเนี้ยขับแบบเหลือเฟือเลยผมก็ไล่ฟังเพลงผมไปเรื่อยๆผมเซอร์ไพรส์มากที่คือมันมีเพลงอยู่อัลบั้มหนึ่งท่านผู้ชมอัลบั้มเนี้ยผมมีเพลงนี้คือผมมันยังมีเพลงอยู่เยอะมากคือหลังๆว่าเวลาเราฟังเพลงเดิมๆซ้ำๆมันก็เบื่อคือผมจะมีเพลงอยู่บางอัลบั้มเป็นเพลงไทยอะไรเงี้ยนะครับที่ผมชอบเพลงแต่บางครั้งมันฟังแล้วมันแบบมันเขาบันทึกมาไม่ค่อยดีคืออาจจะเสียงแบบแข็งเป็นดิจิตอลแข็งหน่อยแห้งๆหน่อยนะเนี่ยอัลบั้มนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูผมก็เลยบางทีก็ไม่ค่อยได้หยิบมาฟังนานๆทีแบบคิดไปฟังให้หายคิดถึงสักทีนึงนี่คืออัลบั้มนี้ท่านผู้ชมเป็นอัลบั้มเพลงพระราชนิพนธ์นะ HM Blue Heritage ออกมานานแล้วตั้งแต่ปี 2006แต่ iPhone ยังไม่ออกนะครับผมซื้อเป็นบ็อกเซตเลยนะ4แผ่นเขาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่9นะครับมี4แผ่นเลยนะแล้วแต่ละแผ่นแต่เนี่ยอันนี้เป็นแผ่นที่3นะผมก็จับริบหมดเลยผมมีแผ่นต้นฉบับไม่รู้เก็บไว้ไหนละเป็นบ็อกเซตอย่างดีเลยนะครับเพลงอะไรเงี้ยก็อย่างที่ท่านผู้ชมใครที่ชอบฟังเพลงพระราชนิพนธ์ผมจะรู้ว่าเพลงเพราะทุกเพลงแหละนะครับแล้วก็เนี่ยเขาบรรเลงใช้วงเครื่องเสียง
ใช้ดนตรีดีๆคนมีฝีมือคนนักร้องมีฝีมือแต่ติดนิดเดียวเสียงมันแข็งมันเป็นดิจิตอลมากท่านผู้ชมเสียงมันแข็งมากเสียงมันแห้งแล้วก็แข็งผมไม่ค่อยได้เปิดฟังหรอกเพราะยิ่งซิสเต็มที่มันมอนิเตอร์มากๆมันฟ้องหมดเลยแต่ผมเลือกเพลงนี้มาเปิดกับ K11R2R มันก็ได้ยินความไม่สมบูรณ์อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะแต่มันฟังได้อะมันเป็นเสียงที่ฟังได้อะนะครับฟังได้แล้วผมก็เพลินนะผมฟังจนเพลินเลยผมก็จนต้องโพสต์ Facebook ว่าผมฟังแล้วผมชอบมากคือส่วนหนึ่งโอเค DAC R2R ส่วนหนึ่งไอหูฟังตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเพราะอย่างที่บอกเครื่องเสียงมันเป็นเรื่องคอมบิเนชันนะเราไม่ได้ให้เครดิตใครคนใดคนหนึ่งแต่พอมันออกมาปุ๊บมันทำให้ผมเนี่ยฟังเพลงเนี่ยชุดเนี้ยได้อย่างมีความสุขเนี่ยคือแผ่นที่3นะ Heritage 3เนี่ยเพลงพรปีใหม่เพราะมากสวัสดีวันปีใหม่พานะครับแล้วก็ใกล้รุ่งผมชอบเพลงนี้มากใกล้รุ่งผมชอบแต่ไหนอะไรแล้วแผ่นเนี้ยมันมี3เพลงที่เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาจุฬาลงกรณ์แล้วก็ธรรมศาสตร์3เพลงเนี้ยผมมาจบเกษตรนะแต่ผมชอบอีก2เพลงของจุฬาลงกรณ์แล้วก็ชอบของธรรมศาสตร์เพราะถ้าใครไม่เคยฟังนะแต่รู้สึกในสตรีมมิ่งไม่มีนะแต่ใครยังหาแผ่นนี้ได้ลองไปหามาฟังดูหรือว่าวันนี้จะเปิดให้ฟังก็ได้นะใครเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยไหนบ้างครับนะครับเนี่ยผมเปิดฟังปกตินะมันแข็งผมต้องไปหาแบบซิสเต็มที่เสียงนุ่มๆถึงจะฟังอัลบั้มนี้ได้นะหรืออย่างเงี้ย OIC เงี้ยเพลงดังของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยก็คือเพลงมันก็ถูกทำมาแบบเพลงไทยๆนะคือบูสต์เสียงมาดังๆแล้วมันติดแห้งติดแข็งหน่อยแต่พอฟังกับ K11R2R ปุ๊บเนี่ยหรือแม้กระทั่งหูฟังที่มันพลิ้วมากๆพวกพลาหน้าเนี่ยปกติถ้าย่านกลางแหลมไม่ดีพลาหน้ามันจะฟ้องมากนะเพราะมันตัวพลาหน้ามันเบามากมันไวมากถ้าดีมันจะดีใจหายเลยมันจะหวานสุดทางเลยถ้าแห้งเนี่ยมันฟ้องชิบเป่งเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ฟังกับ K11R2R ผมแฮปปี้มากๆคือตรงเนี้ยท่านผู้ชมสังเกตว่าผมไม่ได้ช็อตโน้ตเลยนะวันนี้เพราะว่าผมไม่มีเวลาทำช็อตโน้ตผมไม่มีเวลาสรุปก็เลยพยายามลื้อจากความทรงจำภายใน 3-4 วันที่ผ่านเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็มีอัลบั้มที่ผมฟังแล้วผมชอบเนี่ยเพลงเนี่ยไมเคิลบูเบย์ใครชอบไมเคิลบูเบย์บ้างแต่สังเกตมาว่าไมเคิลบูเบย์ไม่ว่าจะเป็นไฮเลสหรืออะไรเงี้ยมันจะแห้งๆมันจะติดแห้งมันจะแข็งมันบันทึกมาแล้วมันแบบมันจะติดแข็งหน่อยนึงนะมันดิจิทัลมาแบบไม่ค่อยเผื่ออะไรแล้วมันจะบูทตามภาษาเพลงสากลมันจะเร่งเสียงมันดังประมาณนึงเนี่ยจริงๆเพลงมันเพราะมากนะเพลงไมเคิลบูเบย์แต่ละอัลบั้มเนี่ยอย่างเงี้ย Love You Anymore La Vie en Rose My Funny Valentine When I Fall in Love แต่ผมไม่ค่อยได้ฟังหรอกอัลบั้มนี้เพราะมันแห้งเสียงมันแข็งแต่เนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเอามาฟังกับ K11R2R แล้วก็จับคู่กับเวลัมวันตัวนี้ได้นะครับแฮปปี้มากโคตรแฮปปี้เลยนะครับ2-3 วันที่ผ่านมาผมฟังเพลงเยอะมากนะโดยเฉพาะเพลงเนี่ยเพลงเก่าๆเลือกขุดขึ้นมาฟังนะครับก็ไปฟังพวก audio file บ้างแหละเนี่ยลองดูเนี่ยพวกอัลบั้มกับเพลงของ Elvis อะไรพวกนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยชุดนี้ก็เพราะนะครับคือเนี่ยแม้กระทั่งหยิบ10เนื้อนะเอาแบบมาขุดมาฟังนะเพราะทุกอันเลยคือแต่ผมไม่ได้บอกนะว่า DAC R2R มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจะกลบเกลื่อนความแห้งความแข็งนะมันยังอยู่นะความแห้งความแข็งความที่แบบยังไม่ลื่นยังไม่สมูทสุดๆของอัลบั้มนี้มันยังอยู่นะแต่มันถูกเรียกอะไรจากเดิมที่มันอาจจะเป็นเหลี่ยมคมๆเลย90องศาเป๊ะๆมันถูกขัดให้มันมนละมุนขึ้นมานิดนึงจับแล้วไม่สะดุ้งมันก็มีความละมุนขึ้นมาอีกนิดนึงอารมณ์มันเป็นอย่างนั้นคือมันไม่ได้แบบโหไปเปลี่ยนดำเป็นขาวเป็นดำมันไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้มีอิทธิพลขนาดนั้นแต่ว่าคาแรคเตอร์เสียงนะครับอย่างผมยกตัวอย่างเพลงใกล้ลุงเนี่ยเพลงเนี้ยมันมีเสียงคนร้องหลักเป็นผู้หญิงฟังกับ DAC R2R ตัวนี้นะครับโดยเฉพาะกับตัวนี้นะเล่าให้ฟังถ้าผมฟังไว้ดีๆนะตัวนี้ค่อนข้างจะสะอาดมากตรงย่านกลางแหลมมันเป็นพลาหน้าที่ไดเวอร์ไวมากผมฟังเพลงเนี้ยอย่างใกล้รุ่งนะครับใกล้รุ่งเนี่ยมีจังหวะมันจะเป็นแบบแนวแบบโจ๊ะหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเสียงร้องผู้หญิงเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแน่นอนแต่นี้ขอบรรยายก่อนแล้วก็มีเครื่องเป่าแป้นออกมาเนี่ยแว็บแรกเลยก็คือ
เนื้อเสียงของนักร้องผู้หญิงเนี่ยมันแน่นขึ้นแล้วมันจะมีความอย่างที่บอกพวกขอบเหลี่ยมอะไรมันจะถูกเกลาให้ละมุนให้มนมากขึ้นนิดนึงนะแล้วก็เสียงกลางมันจะลอยขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกับเดลต้าซิกมานะก่อนหน้านี้ผมเทียบกับ ZD3 ตอนที่ K11 ยังไม่มานะแล้วก็พอฟัง K11 R2R เหมือนกลางมันจะยกขึ้นมาหน่อยแต่เบสเขาจะไม่ค่อยเป็นลูกมากนะเบสเขาจะเป็นเบสอุ่นๆเดินอุ่นๆเป็นฐานรองๆมันจะไม่ใช่เป็นลูกๆออกมาเหมือนพวกเดลต้าซิกมามันจะเป็นฐานรองๆแต่มีอิ่มมีความมีเนื้อมีความอิ่มอยู่แต่ถ้าเทียบกับเดลต้าซิกมามันจะเบลอๆหน่อยถ้าเป็นย่านกลางสูงพวกเครื่องเป่าเนี่ยอันเนี้ยผมนั่งฟังไปแล้วผมจะอธิบายไงดีว่าตอนแรกนะท่านผู้ชมลองนึกนะถ้าเราฟังเดลต้าซิกมาแดกเนี่ยในเกรดเดียวกันนะเสียงเครื่องเป่ามันจะใสแต่มีเนื้อนะแดกคุณภาพดีมันจะไม่บางหรอกแต่มันจะเป็นแบบสะอาดมันสะอาดเลยมันสะอาดเลยเสียงออกมาสะอาดมีเนื้อนะมีเนื้อมีอะไรแต่มันสะอาดคือเกลี้ยงเกลาอ่ะในขณะที่ฟังแดก R2R ตอนแรกเพราะถ้าผมจะใช้คำว่าสกปรกอ่ะมันจะไม่ตรงความจริงเพราะมันไม่ได้สกปรกแต่เวลาเราฟังเครื่องเป่าเนี่ยถ้าเป็นแดกเดลต้าซิกมามันจะสะอาดใสๆออกมาแต่ถ้าเป็นแดก R2R เราเหมือนจะเห็นน้ำลายคนเป่าจริงผมจินตนาการว่าท่านผู้ชมนึกออกไหมเวลาเราอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีเสียงฝอยน้ำลายอยู่ในเสียงนั้นด้วยอ่ะมันก็เลยความว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความสกปรกอ่ะมันไม่ใช่เสียงที่เป็นเกรนนี่มันไม่ใช่เสียงที่แบบฟังแล้วแข็งกร้าวหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นเสียงดิบอ่ะผมใช้คำว่าดิบเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ฟังแต่ผมบอกให้ก่อนนะว่าเอาผู้หูฟังแต่ละตัวไม่เหมือนกันแล้วก็เอาผู้หูฟังกับ RCA out ก็มีความแตกต่างกันนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวท่านผู้ชมฟัง RCA แล้วก็ไม่เห็นจะชัดอย่างที่มึงบอกเลยแต่ถ้าต้องช่อง headphone out เนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวผมฟังกับหูฟัง3ตัวด้วยกันนะเป็น full size หมดเลยนะถ้าเราฟังตรงเครื่องเป่ามันจะมีเสียงแบบอย่างเงี้ยเหมือนมีเสียงน้ำลายปนออกมาตรงฝอยน้ำลายอ่ะบอกไม่ถูกก็มันดิบนะมันดิบแล้วก็มันมีคาแรคเตอร์ถามว่าถ้าเทียบกับ K11 อันไหนดีกว่ากันมันไม่ขาดนะท่านผู้ชมมันไม่ขาดนะผมบอกเลยคุณสามารถชอบได้ทั้งสองอย่างจริงๆเดี๋ยวให้ฟังคุณสามารถชอบมันได้ทั้งคู่เลยเพียงแต่ว่าคือถ้าเกิดคุณฟังแดกเดลต้าซิกมามาทั้งชีวิตอ่ะคุณอาจจะเลือก R2R ง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยฟังไงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณฟังเดลต้าซิกมาราคาสูงผมยกตัวอย่างผมเนี่ยแหละนะครับผมฟังเดลต้าซิกมาคุณภาพดีๆนะครับผมก็จะไม่ได้รู้สึกว่าหุ้ย R2R กินขาดเลยว่าจริงๆเพราะต่างคนในเลนเนี้ยในระดับราคาเนี้ยต่างคนต่างมีดีคนละแบบแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยฟังเดลต้าซิกมาที่แพงกว่านี้นะครับคุณฟังเดลต้าซิกมาราคาประหยัดอะทั้งหลายนะครับพวกชิปแดกสำเร็จรูปราคาประหยัดอะพอคุณมาฟัง R2R เว็บแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเป็นเสียงที่กูไม่เคยได้ยินคล้ายๆกับตอนที่ผมฟังซีดีมาทั้งชีวิตแล้วผมไปฟังแผ่นเสียงครั้งแรกอะครับเฮ้ยมันมีเสียงบางอย่างที่ไม่เคยได้ยินจากซีดีต่อให้ซีดีแพงแค่ไหนชุดเป็นแสนเป็นล้านซีดีไม่มีเสียงเนี่ยนะครับผมบอกไม่ถูกมันคืออะไรภาษาอังกฤษเรียกว่า synergy ท่านลองไปหาแปลดู synergy แปลว่าอะไร R2R ผมไม่รู้ว่านั่นคือความเพี้ยนหรือเปล่าด้วยนะมันอาจจะเป็นความเพี้ยนก็ได้นะแต่ว่ามันทำให้เพลงมิวสิคัลมากขึ้นโดยเฉพาะกับพวกหูฟังพลาน่าที่มันไวๆแบบนี้นะครับมีแห้งมีแข็งคมแข็งมาหน่อยแม่งฟ้องชิบหายเลยนะตัวเนี้ยนะครับคราวนี้เมื่อวานประมาณไม่ใช่เมื่อวาน2วันที่แล้วเนี่ยผมจบแล้วผมแฮปปี้แล้วกับหูฟังพลาน่ากับเอาพุทอย่างเงี้ยนะครับผมก็คราวนี้ผมจะลองดูพลังมันแล้วนะครับผมเอาเนี่ยSennheiser HD 60 S2 นะครับตัวนี้ผมว่าต่อสายเป็นบาลานซ์ 4.4 อยู่นะครับ HD 60 S2 อาจจะไม่ใช่หูฟังที่ขับยากมากมายแต่อย่างน้อยผมว่ายากกว่าไอ้เวลัมตัวนี้แน่นอนเพราะ1มันเป็นหูฟังไดนามิก300โอห์มจาก8โอห์มกระโดดมาเป็น300โอห์ม300โอห์มเนี่ยไม่หมูอยู่แล้วถูกไหม300โอห์มเนี่ยผ
ผมเสียบปลั๊กเข้าให้ที่ช่อง 4.4 output ปึ๊บเข้าให้โอเคต้องเร่งวอลลุ่มเยอะขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เป็นช่องบาลานซ์เอามันก็แรงเลี้ยวแรงก็วอลลุ่มก็อยู่ใกล้ๆกับเวลัมนะครับแต่ว่ามันเป็นช่อง 4.4 บาลานซ์เอาซึ่งแรงมันเยอะกว่าอยู่แล้วตัวเนี้ยกลับทำให้ความแตกต่างระหว่าง K11 R2R กับ K11 น้อยลงท่านผู้ชมคือโดยคาแรคเตอร์ของ HD60S2 ซึ่งผมรู้ว่าคนที่ฟังช่องนี้หลายคนใช้อยู่มันมีความ natural dark นิดเสียงกลางแหลมของตัว HD60S2 เนี่ยของ Sennheiser เนี่ยมันมีเนื้อหนาในตัวของมันอยู่แล้วมันมีความละมุนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับแล้วแหลมมันก็ไม่ได้คือแหลมจริงๆ 60S2 เป็นหูฟังตระกูล600ที่เสียงแหลมเสียงกลางค่อนข้างสะอาดนะแต่ว่ามันจะเป็นความสะอาดที่เจือด้วยความละมุนความซอฟต์พูดง่ายมันมีการแต่งเติมมันมีฟิลเตอร์เล็กๆอยู่ที่ช่วงย่านเสียงกลางแหลมของมันเพราะฉะนั้นคือพอตัวหูฟังมีคาแรคเตอร์แบบนี้โอเคตอนแรกเรื่องกำลังขับไหวไม่ไหวผ่านไปแล้วได้สบายๆทางช่องโดยเฉพาะทางช่อง 4.4 นะแต่คราวนี้ด้วยความที่เสียงมันมีความ easy มันมีความ pleasing นะมีความปราณีมากกว่าตัวพลาน่าตัวนี้นะครับจริงๆพลาน่าตัวนี้ก็ไม่ได้ช่างฟ้องอะไรมากมายนะเป็นพลาน่าที่ค่อนข้างสุภาพเรียบร้อยพอสมควรนะแต่อันเนี้ยคุณชายจุฑาเทพกว่าย่านกลางแหลมคุณชายจุฑาเทพเลยนะครับแต่เป็นคุณชายจุฑาเทพที่ดูหล่อนะไม่ใช่แบบโง่ซึมๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันกลับทำให้ความต่างระหว่าง R2R กับ K11 ธรรมดามีช่องว่างลดลงแต่ยังได้ยินอยู่นะยังได้ยินความต่างอยู่เนี่ยผมถึงบอกว่าเวลาเราบอกว่าแจ็ค R2R กับ Delta Sigma เราต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์แวดล้อมท่านผู้ชมจำผมไว้นะเครื่องเสียงเป็นเรื่องของคอมบิเนชันมันไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งแดกอยู่เฉยๆไม่มีเสียงนะครับแดกอยู่เฉยๆไม่ต่อเอาพุทไม่มีเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด้วยว่าณที่ตรงนั้นเป็นยังไงอย่างเนี้ยบางคนว่าโอ้ยพี่บอกอย่างนี้ผมซื้อ R2R เลยแต่ถ้าคุณใช้ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยแดก R2R ตัวนี้อาจจะไม่ได้ให้ความว้าวอะไรคุณมากมายขนาดนั้นนะเพราะว่าความแตกต่างระหว่าง K11 กับ K11 R2Rแกลบตรงนี้มันจะลดลงแล้วก็จุดเด่นที่อยู่ใน Delta Sigma DAC เช่นเสียงทุ้มที่มันเป็นลูกๆกระแทกกระทันมากกว่าพอคุณเปลี่ยนมันเป็น K11 R2R คุณอาจจะไม่ได้อารมณ์ตรงนั้นนะเพราะว่าคาแรคเตอร์มันต่างกับผมว่า R2R DAC กับ DAC Delta Sigma มันไม่ได้แบบว่าโหตัวหนึ่งชนะแบบทิ้งกัน5เสาไฟฟ้าเลยไม่ใช่มันมีดีมีด้อยนะผมบอกเลยมันมีดีมีด้อยเพราะฉะนั้นตอนฟังไอ้นี่ความแตกต่างเยอะกว่าเนี่ยผมฟังไอ้พลาน่าตัวนี้กับ K11 R2R ผมไม่อยากหยุดฟังเพลงแล้วผมไปขุดเนี่ยเพลงเก่าๆขึ้นมาฟังแต่พอเป็นตัวเนี้ยพอเป็น HD60S2 ซึ่งมัน pleasing อ่ะมัน forgive มากกว่าผมว่า K11 R2R ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมฟัง K11 ได้สบายๆเลยแต่ในที่นี้ K11 ผมไม่ได้ซื้อไงผมซื้อ R2R มาแล้วผมมี Delta Sigma DAC อีกเพียบเลยอ่ะก็ประมาณนี้อันนี้คือเล่าให้ฟังนะเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนคิดว่าDAC R2R คือที่สุดของที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้กับอะไรด้วยนะมันไม่ใช่ว่าโอ้จะกินขาดเอาข้อจริงอ่ะกับไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้กินขาดนะเพียงแต่ว่าโอเคออกมาแล้วมันเป็นคอมบิเนชันที่ดีน่าฟังมากนะครับโดยเฉพาะเราไปฟังเพลงเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับมันให้อภัยมันรอมชอมกับพวกเพลงเก่าๆที่บันทึกเสียงมาแข็งหน่อยนี้ได้นะคราวนี้ช็อตที่3เนี่ยผมเอาตัวเนี้ยHD620S ตัวนี้เป็นหูฟังปิดเสียบเนี่ย 4.4 บาลานซ์เหมือนกันความคือตัวเนี้ยกลับหน้าแปลกทั้งที่ตัวเนี้ยมันมีความเป็นมอนิเตอร์สูงมากนะแต่อย่างที่บอกเป็นมอนิเตอร์ที่ยังมีคาแรคเตอร์ของ Sennheiser อยู่หน่อยคือเสียงค่อนข้างอิ่มแอบอิ่มนิดนึงความแตกต่างระหว่าง R2R กับ K11 ธรรมดาก็ไม่เยอะนะให้ผลคล้ายๆ 60S2 ทั้งที่ 60S2 กับ 620S เนี่ยก็เสียงไม่เหมือนกันเลยนะแต่ผลที่เกิดขึ้นตัวนี้150โอห์มนะ 620S เนี่ย150โอห์มนะก็ไม่ค่อยต่างมากนะทางช่อง headphone เอานะอันนี้เล่าให้ฟังก่อนเพราะตรงนี้ท่านผู้ชมจะไม่ได้ฟังหรอกตรงช่อง headphone เอานะครับข้อประมาณนี้เล่าให้ฟังนะ
คราวนี้ไลน์เอาไปฟังไลน์เอากันนะอันนี้ท่านผู้ชมจะได้ฟังเต็มๆละไปฟังไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมอย่าซีเรียสนะอันนี้เครื่องเสียงเนี่ยเป็นเรื่องของแอคทิวิตี้นะเป็นเรื่องของฮ็อบบี้นะผมได้ยินยังไงผมก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นนะครับผมได้ยินไงผมก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นแต่เนี่ยนี่คือ R2R DAC ตัวที่2ในชีวิตของผมตัวแรกคือเนี่ย Keijin RU6 ตัวนี้นะพกพาดองเกิลพกพาตัวที่2คือหลัก 5,900 คือที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่ได้หมายถึง DAC R2R ทั้งโลกนี่นะใช่ไหมมันยังมี DAC R2R ระดับหลายหมื่นนะ Dana Flip อะไร Good Start แล้วก็มีไอ้โฮโลอะไรสักอย่างเนี่ยผมเห็นแวบๆที่ต่างประเทศก็ฮอตกันแล้วก็มีอะไรมีตัวแพงๆMSB ผมคิดว่าพอไปไต่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าความสมบูรณ์ของ R2R DAC ในระดับนั้นมันก็จะไปอีกเลเวลนึงอันนี้ถือโอกาสเล่าให้ฟังท่านผู้ชมต้องสงสัยแน่เลยว่าถ้าเทียบกับไอ้นี่ล่ะนะ Keijin RU6 เราไม่พูดถึงแอปพลิเคชันพูดถึงฟังเสียงอย่างเดียวไอ้นี่มีเอาพูดหูฟังทั้ง 3.5 ทั้ง 4.4 เหมือนกันนะครับถ้าเทียบเนี่ย R2R DAC ทั้งคู่เป็น PCM R2R DAC ทั้งคู่ด้วยนะครับ24 บิต PCM R2R DAC ทั้งคู่ด้วยคราวนี้เราไม่พูดเรื่องการใช้งานบังเอิญผมมีอยู่ไงเนี่ยเสียบหูฟังเนี่ยเสียบที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับKeijinสู้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงเลยคือKeijinตัวนี้นะครับเวลาเราฟังเนี่ยสิ่งที่ผมว่าสู้ไม่ได้นะไม่ได้เรื่องของโทนเสียงนะแนวเสียงมันไปทางเดียวกันนะ R2R DAC 2ตัวเนี้ยแนวเสียงไปทางเดียวกันแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของ resolution นะครับรายละเอียดที่ซ่อนที่อยู่ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับไอตัวเนี้ยชัดเจนกว่ามากนะครับไม่ได้พูดถึงน้ำเสียงหรือน้ำหนักเสียงนะพูดถึงดีเทลรายละเอียดที่อยู่ในเสียงนั้นๆนะครับไอตัวเนี้ยได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะครับยิ่งเสียบทางช่อง 4.4 เนี่ยโหขาดนะครับตัวนี้แนวเสียงก็ยังเป็น R2R อยู่แหละนะครับแต่ resolution นะครับอันเนี้ยมันเหมือนสมมติอันนี้ท่านผู้ชมไม่รู้ยังอยู่ในวัยเคยแปลอักษรไหมแปลอักษรนะครับคือมันจะกระดานหนึ่งอะถ้าแบบแปลแบบละเอียดเนี่ยกระดานหนึ่งอาจจะมี60อาจจะมี32ช่องใช่ไหมอันเนี้ยมันเหมือนแบบกระดานหนึ่งอะมีประมาณ9ช่องนะครับคือภาพที่ออกมามันก็จะขาดรายละเอียดบ้างแต่ว่ามันก็ยังดูแหละเห็นว่าเป็นปลาโลมาเห็นว่าเป็นวัดพระแก้วแหละแต่ว่ารายละเอียดสู้นี้ไม่ได้ในขณะที่ไอ้เนี่ยอาจจะเป็นแปลอักษรแบบ1กระดานมี16ช่องเพราะฉะนั้นเวลามันแปลขึ้นมามันก็จะเห็นรายละเอียดมากกว่าอะไรทำนองนั้นนะครับสู้ไม่ได้เลยก็ตามเนื้อผ้าเขานะอันนี้มันสำหรับพกพาซึ่งมันก็คุ้มสุดๆละราคา 8,000 นะ อันนี้ 5,900 แต่ตัวนี้พกพาออกนอกบ้านไม่ไหวมั้งนะครับอันนี้พกพาออกนอกบ้านสบายมันก็มีความคุ้มของมันอยู่นะเป็นดองเกิล R2R แท้ๆด้วยนะฟังให้ละเผื่อมีคนสงสัย แล้วผมก็มีอยู่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าเดี๋ยวผมต่อ output นะครับ RCA เอาไปเข้า preamp ของ A70 Pro นะครับเป็นตัวกลางนะเดี๋ยวสวิตช์ก่อนผมสวิตช์ไปที่ output line out นะครับปล่อยเต็มเอาไปฟังตัวนี้ก่อนผมเอา RCA เอาไปเข้าที่ preamp นะครับช่อง preamp in ของ A70 Pro นะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้ DAC ไอตัวของ SMSL แล้วก็ USB จากคอมพิวเตอร์มานะครับเดี๋ยวผมจะวางบนเครื่องเลยอันนี้ถือว่าเป็นการวางเพื่อสาธิตนะจริงๆไม่แนะนำให้วางทับเครื่องกันแบบนี้นะถ้าไม่จำเป็นนะมันจะกวนกันเองนะครับถ้าเครื่องออกแบบดีก็จะกวนน้อยๆออกแบบไม่ดีก็จะกวนมากหน่อยนะครับถ้าทำได้ไม่แนะนำให้วางอย่างนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นการสาธิตนะครับนี่นะ K11 R2R นะครับเอาพุทปล่อยเต็มแล้วคอนโทรลเสียงที่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับคอนโทรลเสียงที่ตัว A70 Pro ซึ่งทำหน้าที่เป็น preamp ก่อนที่จะไปเข้า audio interface เรานะครับไปฟังกันครับไปฟังกัน
จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจเลยยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องเพราะเรื่องรำไรลมโบกโบยมาหนาวใจรอช้าเพียงไรตะวันจะมาและเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทาโอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจและเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทาโอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจเดี๋ยวผมจะสลับนะครับสลับไปเป็น K11 ธรรมดานะทุกอย่างตั้งค่าเท่าเดิมหมดนะครับ K11 ตัวนี้ใช้เซอร์รัสลอจิก43198นะแดกตัวเดียวกับที่อยู่ใน Onyx Alpha XI1 นะแต่ใช้แค่ตัวเดียว Onyx Alpha XI1 ใช้2ตัวนะครับบางครั้งเนี่ยผมถึงบอกว่าเราไม่อยากให้นับหรือว่าดูที่จำนวนแดกอย่างเดียวนะแดกพกพาแต่ใช้ชิปแดก2ตัวก็ไม่ได้หมายความว่าเสียงมันจะดีกว่าแดกตั้งโต๊ะที่ใช้ชิปแดกเบอร์เดียวกันแค่ตัวเดียวเพราะว่ามันยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะภาคอนาล็อกภาคจ่ายไฟพวกนี้ก็มีผลกับเสียงนะครับอย่านับจำนวนชิปอย่าดูแค่เบอร์แดกนะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยรวมถึงต้องลองได้ฟังจริงนะจะบอกได้ดีที่สุดไปฟังกันได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจเลยยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องเพราะเรื่องรำไรลมโบกโบยมาหนาวใจรอช้าเพียงไรตะวันจะมา
นะครับระหว่าง DAC Delta Sigma ของเซอร์รัสลอจิกกับ K11 R2R นะครับประมาณนี้อีกจุดหนึ่งนะที่อยากจะบอกไว้นะจริงๆอ่ะ DAC chip Delta Sigma ของเซอร์รัสลอจิกนะครับค่อนข้างจะเด่นเรื่องการเรนเดอร์ช่วงเสียงกลางช่วงเสียงแหลมอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเปลี่ยนไปใช้ DAC ที่ใช้ชิป DAC ของ ESS ของ AKM มันก็อาจจะเปลี่ยนมูดไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองกลับไปให้ฟังนะครับตัว DAC R2R แบบให้เทียบระหว่าง non oversampling กับ oversampling นะครับเสียงเป็นยังไงท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองได้เลยเอามาให้ฟังแล้วนะส่วนตอนเสียบหูฟังผมอธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับตอนเสียบหูฟังอธิบายเบื้องต้นแล้วอันนี้ให้ฟังผ่านช่อง Line Out ของเขานะครับให้ลองฟังอีกเที่ยวนะเดี๋ยวให้ลองฟังแบบแบบ R2R non oversampling นะครับอันนี้เป็น non oversampling ไหมใช่นะ R2R non oversampling นะครับแล้วเดี๋ยวให้ฟังนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนไปฟังในโหมด oversampling นะครับไปฟังดูครับท่านผู้ชมสังเกตมาว่าเหมือนเพลงจังหวะมันจะช้าเร็วต่างกันนิดนึงนะครับเวลาเป็น R2R เนี่ยอันนี้ผมลืมเล่าไปยิงตั้งใจว่าจะเล่านะแต่เนื่องจากไม่ได้ช็อตโน้ตก็เลยลืมเล่า R2R เนี่ยคาแรคเตอร์ R2R ของโดยเฉพาะตัวนี้นะภาษาคนเล่นเครื่องเสียงเขาว่ามันมีความฉอเลาะมากขึ้นเวลาร้องเนี่ยอย่างหนึ่งประโยคเนี่ยเวลาร้องเนี่ยเหมือนกับถ้าเป็นตัว Delta Sigma อย่างที่บอกเสียงมันจะเคลียร์สะอาดเวลาร้องแล้วจบเป็นคำๆไปแต่พอเป็น R2R เหมือนนักร้องเขาจะเอื้อนจะลากเสียงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยเมื่อยามที่แสงเนี่ยแต่ถ้าเป็นพอ Delta Sigma มันจะเมื่อยามที่แสงทองส่องแต่พอเป็น Delta Sigma เป็น R2R ปุ๊บเมื่อยามที่แสงทองส่องสังเกตว่าจังหวะมันจะถูกยืดไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จังหวะโดยรวมเนี่ยจังหวะพอมันเป็นโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะเนี่ยมันเหมือนช้าลงนิดนึงเหมือนจะแบบไม่รีบนะครับค่อยๆคือถ้าเรามองในแง่ดีคือค่อยๆไม่ต้องรีบมันจะช้าลงนิดนึงอาจจะดึงไว้หน่อยนึงภาษาคนเล่นเครื่องเสียงเขาเรียกว่ามันฟังดูฉอเลาะมากขึ้นอันนี้เราจะไม่พูดถึงว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะเอา sound quality นะมันจะฟังดูฉอเลาะในขณะที่ตัว Delta Sigma นะมันจะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านฟังนะเสียงคาวเบลอะเสียงไอ้ก้อนโลหะกลวงที่มือกลองเขาจะใช้เคาะโต๊ะที่อยู่แถวเวทีข้างซ้ายเนี่ยถ้าเป็น Delta Sigma มันจะชัดมากจะลอยมาโต๊ะไอ้ R2R มันจะหลบหน่อยมันจะไม่ได้ไอ้คาวเบลมันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นถ้าเมื่อกี้ย้อนกลับไปฟังนะก็อยู่ที่ว่าคุณจะฟังอะไรคุณจะฟังนักร้องที่เขาแบบเอื้อนนะแต่ละจังหวะอะไรเงี้ยสังเกตดู R2R โดยเฉพาะคู่นี้นะเสียงพอเป็น R2R มันจะช้าลงไปนิดนึงเหมือนกับแต่มันไม่ได้ช้าแบบผิดหรือจังหวะอะไรนะมันจะแบบว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างมันจะมีความฉอเลาะมากขึ้นมีความแบบอ้อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองให้ฟังเพลงช้าๆเพลงหนึ่งนะอันนี้จะให้เทียบระหว่าง oversampling กับ non oversampling นะอันนี้เป็นเพลงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอันนี้เราเริ่มฟังจากnon oversampling ก่อนนะครับแหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชนเราทุกคนรักดุจหัวใจลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนกบูชาเถิดไว้เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไลปกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์
รเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์บ้างนะครับคุ้นๆนะครับเพลงนะเดี๋ยวให้ลองฟังแบบโอเวอร์แซมปลิงบ้างนะครับโดยทางเทคนิคเนี่ยครับการทำโอเวอร์แซมปลิงใน DAC ที่เป็น R2R นะครับจะทำให้มันมีคาแรคเตอร์บางอย่างคล้ายDAC แบบ Delta Sigma มากขึ้นนะครับคือมันจะทำการพอสัญญาณที่มันถอดรหัสมาได้แล้วเนี่ยมันจะถูกโอเวอร์แซมปลิงไปที่384กิโลเฮิรตซ์นะครับนะเพื่อจะไปทำการโอเวอร์แซมปลิงไปกรองนอยส์ที่ความถี่สูงทิ้งไปนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น up sampling แหละถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่า up sampling นะแต่นี้เขาเรียก over sampling นะครับเนี่ยผมปรับมาที่โหมด OS นะครับคือ over sampling แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะแหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชนเราทุกคนรักดุจหัวใจลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเถิดไว้เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไลปกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างอย่าจืดจางรักรวมทางกันไปทรงธรรมปานดังประชูเด่นทรงเป็นดวงธรรมนำทางให้พิทักษ์รักษาเชิดชูไว้อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิตสมานปฏิญาณรักสามัคคีรักยุงทองงามเด่นก็ให้ฟังประมาณนี้นะให้ฟังประมาณนี้คิดว่าท่านผู้ชมคงพอได้เป็นไอเดียแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะให้ลองอะไรมากกว่านี้อีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับขอเข้ามาได้นะครับถ้าผมมีโอกาสแล้วก็ถ้าทางโฮลิไซเขายังไม่เอาตัว K11 ธรรมดาคืนไปก็คงจะได้ลองกันนะครับส่วนถ้าจะให้ลองตัว K11 R2R ก็จะอยู่กับผมนะจะอยู่กับผมยาวๆเลยซื้อไว้ใช้เองแล้วนะครับประมาณนี้นะคือที่ซื้อไว้ใช้เองอย่างที่บอกนะไม่ใช่ว่าคือไม่ใช่ว่าผมว่ามันดีกว่าตัว K11 นะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกผมมี DAC Delta Sigma เยอะแล้วอยากจะมี R2R ในเลเวลเนี้ยแบบตั้งโต๊ะอีกสักตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเหตุผลของผมมีแค่นั้นเองนะครับคือถ้าผมมีตังค์เหลือเฟือผมอยากซื้อไว้ทั้งคู่เลยแต่ไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะ นะครับประมาณนี้นะก็ให้ลองเป็นไอเดียก็ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาว่าชอบอะไรนะครับแต่ผมส่วนตัวนะผมจะไม่ฟัง K11 R2R ในโหมด Oversampling หรอกเพราะว่าฟัง DAC R2R ฟัง Non Oversampling แม่งได้อารมณ์เหมือนกันเยอะเลยได้อารมณ์เหมือนกันเยอะเลยนะแล้วก็เมื่อกี้ว่าจะเสริมตรงนี้นิดนึงเวลาฟัง DSD มันก็เป็นอีกอย่างนะเพราะอย่างบอก DSD อย่างในตัวเนี่ย K11 เนี่ยในโหมด DSD ตัวเซอร์รัสลอจิกมันเป็น DSD Direct ในขณะที่ R2R มันต้องคอนเวิร์ตเป็น PCM ก่อนอยากฟังไหมลองให้ฟังดูสั้นๆแล้วกันนะ For company I like lots of MTV Stylish imagery advised, connived and contrived to take me far away from me I like a cell phone conversation short enough to slip in the cracks of the call-waiting generation I like a foreign film or two That's what everyone else likes to do For company For company In the 21st century I go to the club, talk through the show I'm so hip, there's nothing about jazz that I don't know I read the critics' evaluation Short enough to mirror the copy Of expensive public relations I like a loud and noisy tune That's what everyone else thinks is cool For company
ดี๋ยวสลับไปฟังตัว K11 เฉยๆนะครับอันเนี้ยถ้าฟัง DSD นะอันนี้บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนถ้าเราคุยกันทางเทคนิค 100% เลยนะคุยกันทางเทคนิคล้วนๆนะเคสเนี่ยผมว่า K11 ได้เปรียบอันนี้ไม่ได้เป็นการไกด์ให้หรืออะไรนะคือเพราะว่าตัว DAC Delta Sigma ตัวนี้มันมีโหมด DSD Direct นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรมากมายมันจะกระบวนการแปลงสัญญาณมันจะรัดตรงมากๆท่านผู้ชมเราไปดูสเปคของชิป 43198 ได้นะครับ Cirrus Logic หลายๆตัวเป็นแบบนี้นะเขาจะมีโหมด DSD Direct นะครับแต่ผลการใช้งานจริงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับแล้วก็ตัว K11 R2R เนี่ยมันเสียเปรียบเพราะมันต้องแปลงเป็น PCM ก่อนนะคือมันแปลงในตัวนะมันไม่ได้แปลงจาก input เข้าไปนะโอเคไปฟังกันนะครับ For company, I like lots of MTV. Stylish imagery advised, connived and contrived to take me far away from me. I like a cell phone conversation, short enough to slip in the cracks of the call-waiting generation. I like a foreign film or two, that's what everyone else likes to do. For company, for company in the 21st century. I go to the club, talk through the show. I'm so hip, there's nothing about jazz that I don't know. I read the critics' evaluation, short enough to mirror the copy of expensive public relations. I like a loud and noisy tune, that's what everyone else thinks is cool. For company.ก็ด้วยประการราชนีนะครับผมไม่ตัดสินผมให้ท่านผู้ชมตัดสินเอาเองฟังแล้วท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าท่านผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นยังไงนะเป็นยังไง first impression แรกของผมกับ K11 R2R เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมแฮปปี้มากๆนะครับที่ซื้อมันมาใช้ โดยที่มันมาอยู่บนโต๊ะผมเนี่ยแล้วมันสามารถแทนหมายว่าทดแทนในบางครั้งบางคราวที่ผมแบบขี้เกียจเปิดไอ้คู่เนี้ยนะครับ ผมขี้เกียจเปิดไอ้คู่เนี้ยพอได้นะพอได้อยู่นะมันสู้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการความสุดทุกอย่างตลอดเวลาไงโดยเฉพาะอย่างเพลงไทยเมื่อกี้นะครับเพลงไทยที่แบบว่ามันบันทึกเสียงมาขาดเกินอ่ะเพลงดีนะครับแต่บันทึกเสียงแบบแข็งซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอจะได้ความเป็น R2R นะครับความดิบความฉอเลาะนะครับแบบ R2R DAC เนี่ยเข้ามาช่วยเกลี่ยนะให้การฟังเพลงมันมีความสุขเพราะอย่างที่บอกนะเราฟังเพลงเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแบบว่าเหมือนเครื่องมือวัดต้องเป๊ะต้อง 100% ต้อง precision บางทีการฟังเพลงมันคือความสุขอะถ้าอะไรที่เราฟังแล้วมีความสุขอะก็อันนั้นแหละใช่นะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าเอาไปเข้าผมเชื่อเหลือเกินนะ2ตัวเนี้ยถ้าเอาไปเข้าเครื่องมือวัดเนี่ยไอเนี่ยวัดออกมาดีทุกอย่างมันตัวเลขแบบเปียบ low noise linearity อะไรเงี้ยแต่ถึงบอกไงการวัดค่า
กับการใช้งานจริงบางทีมันก็ไม่ได้สอดคล้องกันไปซะทุกเรื่องเสมอไปบางเรื่องก็สอดคล้องกันนะแต่บางเรื่องอาจจะต้องอาศัยการลองใช้งานแล้วก็คอมบิเนชันอย่างที่ผมบอกนะคอมบิเนชันเมื่อกี้สำคัญมากคือผมสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเล่าให้ฟังตอนต้นว่าผมใช้ช่องหูฟังแล้วเป็นยังไงเนี่ยพอบังเอิญในระหว่างการลองผมไปเจออย่างที่เล่าให้ฟังนะครับไปเจออย่างที่เล่าให้ฟังคือถ้าเกิดผลลัพธ์มันไปในทางเดียวกันหมดอ่ะผมอาจจะข้ามไปนะผมอาจจะข้ามไปที่แบบว่าไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าพอเราได้ลองแล้วนะครับเราได้ลองแล้วก็มันมีประเด็นเว้ยก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับระหว่าง K11 R2R กับ K11 ปกตินะครับราคาก็ต่างกัน 1,200 นะในตลาดในโฮลิไซขายนะครับ